สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับผมขอเริ่มต้นจากการแนะนำแขกรับเชิญของผมทั้ง3ท่านก่อนเลยนะครับท่านแรกครับเป็นท่านที่เคยมาในรายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้มาในฐานะอดีตสสแล้วก็บอกแบบเปิดอกเปิดใจบอกว่ายอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาในการเลือกตั้งครั้งนี้และถอดบทเรียนครับว่าเขาได้เรียนรู้อะไรจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้เห็นอะไรจากการเป็นสสในพื้นที่ระยองตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาบอกอะไรต่อให้ลงพื้นที่มากน้อยแค่ไหนสำหรับเขาจะทำดีแค่ไหนสำหรับเขาสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะเลือกตั้งในครั้งนี้ได้เพราะอะไรยังไงเดี๋ยวมาฟังจากปากเขาเองนะครับขอต้อนรับก่อนอดีตสสระยองเขต 4 พรรคประชาชนนะครับคุณชุติพงศ์พิภพพิญโยหรือคุณท็อปครับสวัสดีครับคุณท็อปครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับจากพรรคประชาชนเช่นเดียวกันแต่เขายังไม่ยอมแพ้ครับอีกมุมหนึ่งเลยฮะเขาบอกว่าผมยังสงสัยในเรื่องของการนับคะแนนของพื้นที่ของผมเพราะฉะนั้นยื่นเรื่องเพื่อที่จะให้นับใหม่ครับคุณผู้ชมครับคนนี้ถ้าดูผ่านๆนะฮะนึกว่าหัวหน้าพรรคมาเองแต่ไม่ใช่นะครับท่านเป็นอดีตสสพระนครศรีอยุธยาเขต 1 พรรคประชาชนนะครับคุณทวีวงศ์โตทวีวงศ์นะครับหรือคุณเต้ครับสวัสดีครับคุณเต้ครับยังไม่ยอมนะฮะตอนนี้ยังไม่ยอมใช่ไหมยังต้องขอให้นับใหม่ใช่ไหมยังกังขาการนับคะแนนยอมรับผลครับแต่ว่าอยากให้โปร่งใสมากที่สุดครับก็คือชัดเจนอีกทีนึงใช่ครับโอเคเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนักวิชาการครับมาในรายการของเราหลายต่อหลายครั้งและสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์น่าฟังมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจารย์จะมาเป็นคนกลางอยู่คู่กับผมนะครับเพราะมีส้ม2คนแล้วนะมีส้ม2คนแล้วนะครับแต่เขาจะมาถอดบทเรียนนะฮะส่วนอาจารย์เองมีการมองอย่างไรกับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะสิ่งที่มันยังน่าสงสัยในหลายพื้นที่มันควรจะมีทางออกอย่างไรเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้ฮะต่อให้ผมจะเชิญนักวิชาการมากูรูด้านการเมืองนักวิเคราะห์การเมืองนักวิเคราะห์การเมืองอิสระแม้แต่ราษฎรเต็มขั้นมาวิเคราะห์นะฮะก็คงไม่รู้ดีเท่ากับ2ท่านหรอกครับที่ผ่านการเลือกตั้งมาเองก็เป็นผู้เล่นตัวจริงถูกต้องเพราะฉะนั้นจะต้องฟังจากปากเขาว่าครั้งนี้ต้องใช้คำนี้นะผมบอกว่าส้มแพ้เอาแหละถ้าเปรียบเทียบกับปี 2566จาก151ลงมา110กว่าเนี่ยถามว่ามันแพ้เยอะไหมมันก็หลาย10%เหมือนกันนะฮะก็ถือว่าแพ้หนักเหมือนกันบทเรียนที่ได้คืออะไรเดี๋ยวมาไล่เรียงกันแต่ประเด็นสำคัญก็คือคุณเท้งก่อนหน้านี้ไปออกรายการคุณสรยุทธ์ใช่ไหมครับแล้วก็มีการบอกว่ามีการส่งข้อความ SMS ถึงพี่ๆน้องๆนะชาวพรรคประชาชนเรื่องของการขอโทษไม่ทราบว่าทั้ง2ท่านได้ข้อความนั้นไหมครับได้ครับได้ครับเนื้อหาใจความคือตอนได้รับตอนนั้นคุณท็อปรู้สึกยังไงของผมเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าพี่เท้งจะทักมาหาเราด้วยความที่พี่เท้งเป็นพี่ชายของผมคนหนึ่งแล้วก็แกคงรู้สึกว่าในระบบที่แกพยายามช่วยเราให้ทำงานการเมืองได้อย่างเต็มที่เนี่ยมันช่วยพวกเราได้ขนาดไหนแล้วแกก็คงจะมีความรู้สึกแบกรับบางอย่างซึ่งผมตอบกลับไปทันทีเดี๋ยวนั้นเลยว่าไม่ใช่ความผิดพี่ไม่ใช่ความผิดของใครแล้วก็พวกผมเลือกพี่มาเป็นหัวหน้าพี่เข้มแข็งและเดินหน้าต่อเราทุกคนเดินไปด้วยกันเพราะพวกผมเนี่ยการเลือกตั้งเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งในการที่จะนำไปสู่การที่เราทุกคนจะได้ทำประเทศไทยให้ดีขึ้นก็บอกพี่เทงว่าเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนกันเดินหน้าต่อมีอะไรที่ผมช่วยพรรคและช่วยพี่ได้พูดมาเลยผมจะทำต่อให้แกก็บอกผมว่าไปถอดบทเรียนเรื่องการเลือกตั้งมาว่าระบบที่ทำให้เขตอย่างผมเป็นเขตชนบทมันแพ้เนี่ยคืออะไรบ้างก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็ไล่ถอดบทเรียนว่าสิ่งที่ผมเจอในพื้นที่คืออะไรบ้างยาวมากเลยที่คุณเขียนอะแค่ประมาณ1 ใน 10ที่ผมเจอและเท่าที่พอจะเล่าได้จริงๆมันมีมากกว่านั้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นบรีฟสรุปเพื่อให้พรรคได้เตรียมตัวว่าระบบการทำงานเครือข่ายของการเมืองท้องถิ่นระบบอุปถัมภ์มันหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วเราจะสู้ด้วยกลไกแบบไหนที่พรรคการเมืองที่ข้อที่1คือไม่มีการเลี้ยงระบบอุปถัมภ์ไม่มีการเกี้ยเสียเอาผลประโยชน์เข้ามาหรือหลับตาข้างนึงเพื่อให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็มีคนเติบโตเพื่อจะมาทำมาหากินกับระบบเนี่ยมันต้องเจอกับอะไรบ้างผมคิดว่าวิธีการทำให้คนรู้สึกว่าการเมืองจะกลับมามีความหวังเพื่อให้พี่เท้งเป็นนายกต่อไปให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยคือการใช้ทุกองค์ความรู้เพื่อให้ประชาชนรู้ว่าเอาละช่วยกันคิด
ว่าจะพาความหวังกลับมาอย่างไร เราทำงานต่อผมเริ่มแล้ว ตั้งแต่วันแรก day 1แล้วก็พี่เท้งว่าไงผมตามนั้น คุณเต้ตอนได้รับข้อความคือข้อความเนื้อหาใจความมันคือประมาณไหนนะฮะ ผมคิดว่าก็คล้ายกันครับก็คือให้กำลังใจนะครับแล้วก็พี่เท้งเขาก็สำหรับผมคิดว่าเขาก็เหมือนแบกรับเช่นกันนะ เขาเขียนเขามีอะไรขอโทษไหมหมายถึงว่าขอโทษ ก็ ว่าเราไม่สามารถอย่างนี้ป่ะ ประมาณ ใช้ นั้น คำนี้ ครับใช่ครับประมาณนั้น ผมก็ตอบไปแบบพี่ท็อปเช่นกันครับว่านี่ไม่ใช่ความผิดของพี่เลี้ยงเลยเนอะเป็นสิ่งที่พวกเราต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพวกเราต้องเดินหน้าด้วยกันต่อแล้วก็ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่ผมช่วยได้ก็ยินดีมากๆนะครับก็คล้ายๆกันครับว่าเราก็ต้องมาถอดบทเรียนกันเนอะพี่เท้งก็บอกให้ถอดบทเรียนกันจริงๆไม่ใช่แค่พี่เท้งนะครับพี่ๆแกนนำหลายคนก็โทรมาให้กำลังใจผมเนาะแล้วก็อยากให้ถอดบทเรียนแล้วก็ลองดูซิว่าพรรคจะต้องปรับอะไรรวมถึงทางผมทางในพื้นที่อยุธยาเนี่ยควรจะต้องปรับอะไรเพื่อชนะใจพี่น้องประชาชนหรือนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่อยุธยาให้ได้ แต่ตอนนี้คุณยังไม่รับผลเลือกตั้งหมายถึงว่ายอมรับกับการเลือกตั้งแต่ยังไม่ได้ใช่ 100%ว่าเฮ้ยอันนี้คือคะแนนที่เราจะยอมรับ เพราะว่า แต่ ตอนนี้ มันมีอะไรที่มันผิดปกติเหรอที่คุณ ครับ คิดว่าคุณ ก็ จะต้ ต อ อง น รับให นี้ ม่ ตอนนี้ไปตรวจดูใบสส5/18นะครับในหลาย ๆ หน่วยเลือกตั้งเนี่ยมีประมาณ 4-5 หน่วยนะครับตอนนี้ที่เจอว่าการนับคะแนนเนี่ยตัวเลขเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยไม่ตรงกันบางหน่วยหายไปบางหน่วยเนี่ยบัตรเสียบัตรดีถูกแก้ไขบัตรผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ถูกแก้ไขแบบไปมามากนะครับทำให้เหมือนมีการแก้ตัวเลขเยอะนะครับก็ร้องไปที่กกตแล้วก็ตอนนี้ที่ผมกำลังเป็นเรื่องที่สนใจแล้วก็เป็นข้อสังเกตที่จะให้กับกกตอีกทีก็คือตอนนี้ครับผมมีเขตหนึ่งเนี่ยจะมีพื้นที่รับผิดชอบ2อำเภอนะครับคืออำเภอพระนครศรีอยุธยาหรืออำเภอเมืองของอยุธยากับอำเภอบางบานนะครับซึ่งอำเภอบางบานเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการอัปโหลดตัวใบสส5/18หรือว่าใบที่เป็นการสรุปผลคะแนนนะครับที่ต้องติดอยู่หน้าหน่วยเลือกตั้งแล้วก็ต้องส่งมาให้กับกกตเนี่ยครับตอนนี้ที่อำเภอบางบานเนี่ยยังไม่มีการอัปโหลดขึ้นเลยทั้งที่ตอนนี้อำเภอเมืองเนี่ยมีการอัปโหลดรูปขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าตอนนี้ก็เข้าวันที่ 3 แล้วทำไมถึงการสรุปผลเนี่ยยังไม่ชัดเจนสักที อย่างนี้คุณผู้ชมไปดูคะแนนของคุณเต้หน่อยได้ไหมฮะทีมงานครับคุณเต้ในครั้งนี้นะครับเรามีอินโฟขึ้นมาใช่ไหมฮะพรรคภูมิใจไทยมาอันดับ1เนาะอยู่ที่ 43,361 คะแนนส่วนคุณเต้เองนะครับจากพรรคประชาชนมาที่ 34,926 นะครับอันนี้ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมขวามือนะนี่คือปี69นะครับซ้ายมือคือปี66นะฮะคือปี66เนี่ยคุณเต้ชนะมานะ41,081 คะแนนนะอาจารย์แล้วก็ภูมิใจไทยมาที่ 2 ในปี66เนี่ยประมาณ 35,000 กว่าคะแนนพอมาปีนี้มันเหมือนคล้ายๆสลับตำแหน่งกันนะสลับที่กันนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือบัตรเสียมันน้อยลงหน่อยบัตรเสียมันน้อยลงหน่อยแต่ในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมครับคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของปี66เนี่ยมันมากกว่าปี69นะมากกว่าประมาณเกือบ20,000 คะแนนอ่ะถูกต้องไหมฮะตรงนี้คือ 20,000 คะแนนที่มันหายไปจากการเลือกตั้งในครั้งนี้เอาตรงๆนะคุณเต้ก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์แล้วก็คุณท็อปต่อนะเอาตรงๆเนี่ยคุณคาดหวังว่านับใหม่แล้วคุณจะกลับมาเป็นที่1ป่ะเอาแค่นี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยคือคุณห่างเขาประมาณสัก 9,000 คะแนนนะ 8-9,000 คะแนนถูกไหมจากที่1เนี่ยบัตรเสีย3,000 ต่อให้เทบัตรเสียให้คุณทั้งหมดเนี่ยมันก็ ใช่ครับ คุณก็ไม่ได้มาเป็นที่ ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะนะครับแต่ว่าคาดหวังอยากให้มีการชี้แจงให้โปร่งใสมากที่สุดเนาะให้สิ้นข้อสงสัยนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่านี่ก็เป็นการปกป้องสิทธิ์ของประชาชนที่เลือกตั้งไปนะครับผมคิดว่าก็ควรที่จะได้รับการชี้แจงนะครับแล้วก็ควรจะได้รู้ว่าบางจุดที่ผมเจอข้อผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเพราะเรื่องอะไรมันเป็นเพราะว่า human error หรือว่ามันเป็นเพราะแบบไหนการนับคะแนนเป็นยังไงกันแน่นะครับก็อยากให้ทุกอย่างโปร่งใสแล้วก็ชี้แจงได้มากที่สุดคืออยากให้ชัดว่างั้นเถอะว่ามันเกิดจากอะไรยังไง ใช่ครับ อาจารย์ครั้งนี้ เหนื่อยเหมือนกันนะ แน่นอนมันหลายสิ่งนะที่มันผิดปกติครับในสำหรับพรรคประชาชนไม่น้อยเลย เพราะผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันระหว่างการเมืองแบบแม่นยำกับการเมืองแบบกระแสนะครับเราเห็นได้ว่าในผลสำรวจความคิดเห็นของสำนักใดก็ตามเนี่ยพรรคประชาชนเขานำอันดับ1นะแต่ทำไมพอผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นผมแยกเป็น2ส่วนนะครับในส่วนสสบัญชีรายชื่อเนี่ยปัจจัยมันคล้ายๆกับการตอบโพลนะก็คือเป็นการถามตรงไปตรงมาแหละครับนะคุณอยากเลือกใครเป็นแคนดิเดตนายกคุณชอบพรรคไหนจะเลือกพรรคไหนสสเขตสสบัญชีรายชื่อ
นะก็เหมือนกับการเลือกสสนะแบบปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งปัจจัยมันน้อยตรงไปตรงมานะครับและตรงนี้เนี่ยต้องบอกพรรคประชาชนเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับเดิมนั้นเขามีอยู่39สำหรับบัญชีรายชื่อครั้งนี้เนี่ยเขาเหลือ31นะก็บวกลบ 7-8 ที่ก็ไม่ได้ถือว่าเสียหายอะไรมากแต่จุดที่เขาเสียหายมากคือสสเขตนะสสเขตนั้นเนี่ยปัจจัยมันมากกว่าสสบัญชีรายชื่อเพราะมันมีเรื่องตระกูลการเมืองมีเรื่องของความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์มีเรื่องอำนาจรัฐนะครับมีเรื่องของกระบวนการที่อาจจะต้องอาศัยเรื่องความสัมพันธ์ในพื้นที่ต่างๆนะแล้วก็ตรงเนี้ยก็เลยเป็นโจทย์ที่ทำให้พรรคซึ่งเขาใช้การเมืองแบบแม่นยำนะผมใช้คำนี้แล้วกันเขาประสบความสำเร็จเช่นภูมิใจไทยเช่นกล้าทำนะด้วยวิธีการตามแบบของเขานะฮะคราวนี้เนี่ยอย่างกรณีภูมิใจไทยเนี่ยคือพรรคที่เขาได้ตระกูลการเมืองมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้คือ86ตระกูลเนี่ยอยู่กับเขานะเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าเขาก็มีความได้เปรียบในลักษณะของการแม่นยำในระดับเขตว่าเขาจะต้องลงไปหาใครอะไรยังไงซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันก็จะเป็นส่วนสำคัญไม่น้อยต่อการตัดสินใจนอกจากเรื่องของกระแสแล้วสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งครับคุณทินก็คือว่าในการเลือกตั้งปี2566นั้นเนี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับในภาคอีสานคือภาคที่มีการกาบัตรเลือกตั้งไปในทิศทางเดียวกันมากที่สุด2ใบนะก็คือถ้าได้ทั้งคนก็ได้พรรคไปด้วยภาคเหนือรองมาครับแต่ภาคที่กาไปคนละทิศคนละทางเลยคือภาคใต้นะซึ่งกลับด้านกับครั้งนี้นะครับครั้งนี้ทั่วประเทศไทยกาไปคนละทิศคนละทางมากที่สุดนะในทุกๆภาคเลยจะเป็นทิศทางแบบนั้นมากกว่าการที่จะให้2ใบเป็นในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ใบหนึ่งก็ให้กับพรรคประชาชนในส่วนบัญชีรายชื่อส่วนอีกใบก็ให้ตามแต่ละพรรคที่เป็นเจ้าถิ่นนะหรือว่ามีฐานเสียงเครือข่ายคะแนนเสียงต่างๆในระดับพื้นที่นั่นเองคุณท็อปครับที่พลาดครั้งนี้ต้องใช้คำนี้นะมันเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ขยันลงพื้นที่ไม่ได้เข้าสู่ชุมชนไม่ได้ไปอยู่ในใจของชาวบ้านหรือเปล่าเคยมองตัวเองอย่างนี้หรือเปล่าฮะว่าเฮ้ยหรือว่าเราอาจจะไม่ดีพอไม่ขยันพอไม่ตรงใจพอมากกว่าหรือเปล่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นผมขอไปเรื่องที่กกต.กับการนับคะแนนคิดคะแนนของคุณเต้เนี่ยเห็นคะแนนเต็มของผมยัง 50% อยู่เลยนะในเว็บไซต์เอาของคุณเต้ขึ้นมาหน่อยนะฮะเอาของคุณเต้ขึ้นมาหน่อยของคุณเต้เนี่ยผมเห็นเหมือนคะแนนฟูขึ้นแล้วแต่ผมก็ต้องคุณท็อปมาไปวิ่งไล่เก็บปัญหามันคืออย่างนี้พี่ทินครับข้อที่1เนี่ยการที่จะทำให้การเลือกตั้งมันสิ้นข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยทำไมมันทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ในการเลือกตั้งโดยกกต.ซึ่งมีงบประมาณเป็นของตัวเองมีอำนาจเป็นของตัวเองสามารถจัดสรรงบประมาณที่จะทำให้เกิดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมจนคนไม่ต้องตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงเช่นกปน.อบรมกันยังไงทำไมถึงได้มีการนับคะแนนที่บางอันก็ขานพร้อมกันทั้ง3ใบบางอันก็ขานแบบทีละอันคือคงมีคนพูดกันไปเยอะแล้วแต่ผมว่าสิ่งที่ต้องตั้งคำถามตอนนี้การถามว่าทำไมประชาชนถึงกังขาผลการเลือกตั้งต้องถามกลับไปที่กกต.ว่าคุณทำงานยังไงให้คนกังขาได้ขนาดนี้แล้วเมื่อคนตั้งคำถามประชาชนจะถูกฟ้องร้องบ้างทำตัวแบบไม่สามารถตอบคำถามได้บ้างว่าปัญหานี้คืออะไรผมว่าตรงนี้คือ point สำคัญที่เราต้องเน้นย้ำว่าความโปร่งใสถ้าแพ้แบบโปร่งใสอะจบไม่มีปัญหาผมเนี่ยถ้าถามว่าผมมีหลักฐานไหมประชาชนบางคนบอกว่าเขากลัวโดนชี้เป้าว่าเป็นคนส่งหลักฐานจึงไม่กล้าส่งหลักฐานให้ผมบอกส่งกกต.เองได้เลยเขาบอกก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ผมก็เลยทำใจยอมรับทีนี้กลับมาเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมติคุณคิดว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลทำไมถึงคุณยอมรับคะแนนเนี่ยคุณยอมรับผลเลือกตั้งนี้ทำไมเอาพูดแบบตรงๆคุณท็อปคุณมารายการผมหลายรอบถามมันตรงๆคุณยอมรับทำไมถ้าสมมติคุณรู้ว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลเหมือนคุณเต้ก็ไม่ยอมรับไงเฮ้ยนั่นเนี่ยไปตรวจสอบใหม่ให้มีความชัดเจนทำไมคุณไม่เพราะผมหาหลักฐานไม่ได้พูดตรงๆมีบ้างแต่ผมก็เนี่ยก็ว่าก็คิดอยู่ตอนนี้ได้มาบางส่วนที่กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะไม่ใช่ลองนับใหม่ของผมมันเป็นอีกเรื่องของผมมันเป็นเรื่องว่าคนไปกากบาทเขาไปถึงปุ๊บเขาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วพอไปถึงจะไปกาบัตรประชามติอย่างเดียวเขาได้บัตรใบสีชมพูกับสีเขียวมาด้วยพอเขาท้วงเขาถึงไม่ขีดค่าชื่อคนนี้ออกคำถามคือถ้าเกิดเขากาลงไปจะเกิดอะไรขึ้นใช้สิทธิ์ซ้อนหรือเปล่าแต่คำถามคือจะถ่ายรูปยังไงก็เขาไปกากบาทแล้วเขาได้อันนี้มาถ่ายรูปอันที่2คนจะไปกาตอนแรกเหมือนกับว่าเขาอาจจะบอกกับที่บ้านว่าไม่ได้จะมาเลือกตั้งเขาโผล่มามีคนมาเซ็นชื่อแทนเขาเงี้ยแทนเขาแล้วก็กาไปเรียบร้อยแล้วมีหลักฐานแล้วด้วยอันนี้มันไม่ใช่เรื่องการนับใหม่คำถามคือเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกี่เคสในเขตผมมันไม่ใช่เรื่องการนับใหม่เรื่องความโปร่งใสอันนั้นแต่ผมสงสัยเรื่องในหน่วยแล้วตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ของผมอาจจะไม่ใช่เคสนับใหม่มันเป็นเคสอื่นหรือการที่มีเคสว่าคนไม่ได้ไปเลือกตั้งโดนคนที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งส่งคนไปตามมาเลือกตามที่นัดกันไว้เขาก็บอกว่าแต่เขาไม่กล้าระบุตัวตนเพราะเขาบอกว่าเขาโดนขู่ทำร้ายผมจะทำยังไงล่ะ
ก็ต้องเคารพประชาชนที่เขากังวลกับเรื่องนี้จริง ๆ หลักฐานเนี่ยส่งเข้ามาอยู่ในโซเชียลมีเดียผมมีไหมมีขอรวบรวมทั้งก้อนก่อนแล้วผมขอตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับเคสของผม เพราะว่าคะแนนของฝั่งตรงข้ามผมสรุปให้ในเว็บกกตไม่มีผมได้ 32,000 กว่าฝั่งตรงข้ามเป็นลูกชายของคนที่ผมชนะคราวที่แล้วผมชนะ 38,000 กว่าคะแนนต่อ 27,000 กว่าคะแนนรอบนี้ผมเหลือ 32,000เขาดีดไป 46,000เป็นคะแนนระดับประวัติศาสตร์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเขตนี้โดยที่ผมเองก็รู้ว่าเขาใช้ระบบอะไรบ้างกลับมาคำถามพี่ทินที่ถามว่ายอมรับเรื่องการแพ้เจอประชาชนไม่มากพอหรือมันเกิดจากอะไรเข้าไปนั่งในใจประชาชนไม่ได้หรือไม่ใช่ไหมอันนี้มันเป็นหนึ่งในประเด็นที่มีการพูดคุยกันยอดฮิตว่าจริงๆพรรคประชาชนพูดตรงๆนะโดยรวมนะดีแต่พูดเก่งแต่พูดวิเคราะห์วิจารณ์เก่งมากแต่พอเอาเข้าจริงๆลงพื้นที่ทำงานไม่มีประสบการณ์ทำไม่ได้จริงๆทำไม่ถึงแม้แต่พวกงานประเพณีงานวัดงานบวชงานแต่งงานศพงานอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ไปถ้าไปก็ไม่มีการแบบเขาเรียกนะร่วมใส่ซองทำบุญอันนี้เป็นปัจจัยหรือเปล่าที่ทำให้พรรคประชาชนสุดท้ายไม่สามารถที่จะไปนั่งในใจประชาชนได้ผมขอค้างตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวขอพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะกลับมาฟังคุณท็อปตอบในประเด็นนี้สักครู่เดียวครับจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมืออยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือเสริมสิริมงคลให้เต็มบ้านกับเทศกาลตรุษจีน Thailand Postmart คัดสรรของดีทั่วไทยส่งตรงถึงบ้านเส้นหมี่เตี๋ยวส้มสายน้ำผึ้งกล้วยหอมทองขนมเปี๊ยะไก่ต้มน้ำปลาข้าวสารตาไพร Thailand Postmart เติมเต็มความพิเศษทุกเทศกาลสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screenสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดพูดคุยกันต่อนะครับในรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์ยุทธพรนะครับคุณเต้นะครับแล้วก็คุณท็อปนะฮะจากพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับคุณท็อปต่อเลยผมพูดทวนอีกทีนึงนะสั้นๆนะเหตุผลที่พรรคประชาชนครั้งนี้ไม่ได้ใจประชาชนหมายถึงคนทั่วไปที่เป็นโหวตเตอร์เนี่ยก็เพราะว่าสุดท้ายสุดมันพิสูจน์ไปแล้วว่าเก่งแต่พูดทำงานจริงอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอาจจะไม่ได้ลงพื้นที่ไม่ได้ใจประชาชนทวนอีกครั้งหนึ่งงานบวชงานแต่งงานศพงานอะไรก็ไม่ค่อยได้ไปถ้าไปก็ไม่ได้ใส่ซองเพราะว่าไม่มีนโยบายในเรื่องของการที่ไปใส่ซองให้ชาวบ้านก็เลยเข้าไปใจชาวบ้านไม่ได้อันนั้นจริงไหมเป็นอย่างนั้นไหมไปทีละข้อเอาเรื่องการใส่ซองก่อนใช่ผมไม่มีตังค์ใส่ซองพูดตรงๆไม่มีตังค์ใส่ซองครับก็ตอนที่ผมจบเลือกตั้งแรกๆเหมือนภายในไม่เกิน 2-3 เดือนแรกมั้งก็มีการโทรมาชวนไปงานโดยนายกอบต.ท่านหนึ่งในเขตผมแล้วก็บอกว่าจะชวนไปเปิดงานสตรีเอามา 25,000 ผมบอกผมไม่มีให้เขาก็ด่าผมว่าใจดำไม่มีน้ำใจแล้วก็ไม่ต้องมาแล้วผมถามคนเก่าเขาให้แล้วครับเขาบอกเขาให้ทุกงานผมก็ขอโทษครับผมไม่มีเงินจริงๆโอเคตรงพื้นที่นั้นหลังจากนั้นไม่เคยมีการโทรให้ผมไปงานใดๆอีกเลยจากคนในพื้นที่ยกเว้นชาวบ้านเดือดร้อนแล้วอินบ็อกซ์มาผมถึงจะได้เข้าไปในพื้นที่นั้นแล้วพอเข้าไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โดนไม่ใช่ผมโดนนะชาวบ้านในพื้นที่เขารู้ตัวเขาก็โดนเหมือนกดดันว่าไปเรียกใช้ทำไมต่อไปไม่ต้องถังขยะ
ไฟน้ำไม่ต้องมาติดต่อที่นี่อีกอันเนี้ยมันเลยกลายเป็นการทำให้ถ้าเกิดประชาชนสักคนหนึ่งจะเรียกผมไปใช้เนี่ยเกิดผลกระทบ บางพื้นที่ฝนตกน้ำท่วมเข้าบ้านเขา ครับ กระสอบทรายไม่เข้าบ้านเขามาหลายครั้งแล้วผมโผล่ไปครั้งนั้นกระสอบทรายมา ครับ แต่ว่าวันถัดมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อืม หมู่นั้นขึ้นเสียงตามสาย ครับ ด่าชาวบ้านหลังนั้น เอ้า ว่าเอาสสมายุ่งวุ่นวายทำไม เอ้า แล้วก็ขึ้นเสียงตามสายด่าผมต่อด้วยว่าไม่ควรเข้ามายุ่งในพื้นที่ไม่ใช่ที่ของเขา อืม อันนี้คือเรื่องที่ 2 เรื่องที่ 3 ผมพยายามปรากฏตัวงานบุญงานศพผมไปทุกงานที่ถูกเชิญ อืม ห้ามอ่านชื่อผมนะ อืม ห้ามให้ผมปรากฏตัวนะ อืม วิธีการของผมคือถ้าเกิดจะดิ้นรนไปเจอชาวบ้านก็ต้องเดินเข้าไปคุยเองแล้วบอกสวัสดีครับผมเป็นสสนะครับซึ่งมันตลกมากเลยนะเหมือนไปหาเสียงอ่ะผมก็ไปอ่ะเวลาผมไปผมจะเข้าไปหาญาติผู้เสียชีวิต แล้วก็ผมมาแสดงความเสียใจนะครับคุณพ่อเป็นยังไงคุณแม่เป็นยังไง แต่ว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเหมือนถูกสงวนไว้สำหรับคนที่จะสามารถถูกอ่านชื่อ แม้จะไม่มาได้ โดยอ่านชื่อว่าคุณคนนี้ใส่ซองมาให้เท่านี้เพื่อช่วยญาติตรงนี้ ส่วนผมเนี่ยเขาอาจจะให้ขึ้นไปทอดผ้าแต่ก็คือแบบ แค่นั้น แค่นั้นซึ่งแล้วแต่ถ้าเจ้าภาพเป็นคนเชิญเรามาถึงจะได้ขึ้นไป ถ้าอยู่ๆเดินเข้าไป ผม ไม่มี จะเป็นคนไม่มีตัวตนในงาน ผมไปงานบุญงานบวชงานประเพณีไปเล่นสงกรานต์ไปทุกอย่างลงโซเชียลด้วย อืม บางทีผมเคยมีเรื่องตลกทีหนึ่งผมเดินเข้าไปในงานเป็นงานศพของคนที่เคยทำงานที่บ้านผม ฮะ แล้วเขาไปขับรถให้พระ แล้วพระท่านเนี่ยก็คือโดนรถชนเสียชีวิตบนแยกหนึ่งของถนนอบจที่ผมเคยประสานงานไว้ว่าให้แก้ปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตกับพระ ผมไปงานศพ ก็พอเข้าไปในงานไปงานพิธีเสร็จปุ๊บผมก็ออกมาแล้วผมจำได้ว่าผมไปเจอใครคุยกับใครบ้าง ตอนผมไปหาเสียงเนี่ย ครับ ผมไปเจอคนนี้เขาบอกว่าไม่เห็นเคยเจอหน้าเลยงานศพก็ไม่เห็นมาผมบอกพี่ยืนคุยกับผมอยู่พี่จำได้เปล่าแล้วเขาเหมือนตกใจ อืม แล้วทำไมไม่ไปทอดผ้าผมก็ถามว่านั่นสิพี่คิดว่าทำไม อืม อย่างนี้เป็นต้น อืม ดังนั้นถ้าบอกว่าลงพื้นที่ไม่หนัก ผมลงทั้งงานประเพณีข้อ 2 เวลามีเรื่องเดือดร้อน อืม โรงงานจะมาเปิด อืม เช่นโรงงานชื่อเฉาอู่สเปเชียลแก๊สแล้วชาวบ้านคัดค้าน อืม ผมลงไปเคสนี้ไม่ถึงกระทรวงอุตสาหกรรมนะเคสนี้ผมปิดจบได้เลยโรงงานออกไปแล้ว อืม ก็ทำได้ อืม แต่เขตนั้นผมแพ้คะแนนนะครับโรงงานวินโปรเซสที่ผมเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนคุณเอกนัทจะมา อืม จนตอนนี้เริ่มขนสารเคมีแล้ว อืม เขตนั้นผมก็แพ้นะครับ อืม เขตที่ผมลงไปทำงานช่วยคนเดือดร้อน คนที่เรียกร้องเรียนมาที่ผมเนี่ยเขาได้รับผลกระทบเป็นแรงปะทะจากหัวคะแนน ซึ่งเขาเป็นคนประจำของพื้นที่นั้นเป็นพันคนที่อยู่ในพื้นที่ อืม ผมจะลงพื้นที่สู้คนพันคนที่อ่านชื่อ ลูกพี่เขาได้ยังไง อันนี้คือข้อที่ อืม 1 ข้อที่ 2 ผมลงทุกวันทำงานสภาเต็มที่เอาประเด็นพื้นที่มาขับเคลื่อนในประเด็นมหาระดับชาติน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่ดี แต่ผมไม่สามารถเขาเรียกว่าไงเดลิเวอร์เนื้อหานี้เข้าไปสู่วงสนทนาประจำชุมชนหรือกรุ๊ปไลน์ได้ คุณเจาะเข้าไปไม่ถึงวะเหรอกำลังจะบอกว่าเจาะเข้าไปไม่ถึงที่เป็นชุมชนที่มัน ชุมชนดั้งเดิม ชุมชนดั้งเดิมที่เขามีเกราะป้องกันไว้อย่างดีเขาต้อนรับเฉพาะคนที่จะเป็นพรรคพวกเขาอย่างนี้เหรอ เพราะว่าอย่างอีกเคสหนึ่งแล้วกันมีรถบรรทุกวิ่งถนนพัง มีชาวบ้านขับรถตกหลุมที่ถนนมันพังเพราะรถบรรทุกเนี่ย อ่า แล้วก็หัวฟาดพื้นผ่าสมอง อ่า ผมก็ส่งหนังสือจากสภาไปที่นายอำเภอในายอำเภอก็เรียกขอหลักฐาน ผมก็หลักฐานไว้เปิดเนาะในห้องประชุมแล้วปรากฏว่าคือมันมีติ๊กเกอร์ติดอยู่ว่าเป็นสติ๊กเกอร์รถของใคร ปรากฏว่าเป็นของผู้ใหญ่บ้าน อ่าฮะ แล้วก็รถโดนปรับไป500 บาท แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ซึ่งเป็นน้าผมเอง อ่ะ ก็ไปบอกชาวบ้านว่าผมรังแกเขาทำไมทนไม่ได้แค่ถนนพังแค่นี้ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นน้าคุณเหรอ ใช่ผมแจ้งความจับน้าผม หมายถึงน้านะเป็นญาติเรานะ ใช่ครับ น้านะ ใช่ครับ แล้วผมก็แพ้ในหมู่นี้ ใช่ชาวบ้านได้ถนนที่ดี แต่ผมแพ้หมู่นี้ ผมโดนขอว่าอย่าไปยุ่งกับธุรกิจเขารถขนดินเขาบ่อทรายเขาแผ่นปูนเขาโรงงานเขาได้ไหมผมไม่เคยยอมเลย นี่คือทุกอย่างที่คุณพูดนี่คือตรวจสอบได้ ได้ ใช่ครับ ไม่ใช่ออกรายการแล้วเอามาพูดได้โอ้โหตัวเองดูสวยหรูหล่อไม่ใช่ เขตนั้นผมถูกชาวบ้านเรียกว่าเป็นพรรคอสุรกายอ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ ผมยืนยันตรงไปตรงมาไม่ได้เปลี่ยนผลการเลือกตั้งได้ แต่ผมคิดว่าผมถอดบทเรียนให้ฟังแล้วกันว่า การยืนหลังตรงในสังคมระบบอุปถัมภ์ของบ้านชุมชนเนี่ยมันจะส่งผลสะท้อนกลับมาคือคนที่ร้องเรียนมาที่เราเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบว่าไอ้นี่มันหัวรุนแรง เราเข้าไปทำงานแล้วเรายืนหลังตรงยอมอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเขาก็มีคนของเขาที่ฟังเขา เขตนั้นผมเอาโรงงานออกได้ ผมแก้ปัญหาถนนได้ ผมแก้ปัญหาแผ่นปูนได้ ผมก็แพ้อยู่ดี แต่ผมยินดียอมรับผลนี้เพราะนี่คือนักการเมืองที่ผมอยากจะเป็น ผมไม่มีปัญหา เจอบ้างไหมเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม ก็คล้ายกันครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอแรงต้านเยอะเท่ากับพี่ท็อปเนาะแต่ว่าก็เจอแรงต้านเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นที่อำเภอบางบานเนี่ยครับเป็นอำเภอที่นอกจากน้ำท่วมเยอะแล้วเนี่ยแต่เขาอาจจะน้ำท่วมแค่3 ถึง 4 เดือนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องเจอทุกวันนะครับก็คือฝุ่นดินฝุ่นทรายจากรถบรรทุกคล้ายๆกันเนี่ยนะครับเป็น
พื้นที่ที่มีบ่อดินบ่อทรายเยอะนะครับผมก็เอาเรื่องนี้ไปพูดตลอดซึ่งมันเป็นปัญหาที่บอกตามตรงครับมันแก้ยากมากนะเพราะว่าหนึ่งคือมันมาจากส่วยของเครือข่ายนักการเมืองในพื้นที่ใช่ไหมครับกับคนที่ต้องดูแลเรื่องของการขนส่งอย่างกรมการขนส่งทางบกใช่ไหมครับรวมไปถึงมันเป็นเรื่องของความใกล้ชิดกันกับทุนในทุนบ่อดินบ่อทรายอย่างเงี้ยครับที่เข้าไปดูแลคนในชุมชนต่างๆเนาะเพราะว่าเขามีเงินเยอะเนาะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเป็นชนบทใช่ไหมครับก็ต้องเข้าไปดูแลมันทำให้เรื่องฝุ่นดินฝุ่นทรายเนี่ยที่หลายๆคนก็ร้องเรียนมากับผมนะว่ามันสูดดมอยู่ทุกวันเนี่ยฝุ่นเยอะมากเข้าจมูกเด็กๆเนาะรวมถึงบางทีรถเนี่ยล้างไปแป๊บเดียวก็ต้องมีฝุ่นอีกแล้วแบบนี้ครับผมก็เอาเรื่องนี้เข้าสภาแล้วก็ดันตลอดแล้วผมเนี่ยเป็นกรรมธิการคณะคมนาคมนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่มีเรื่องของสวยรถบรรทุกที่มีเหตุยิงกันเนี่ยครับก็มีการตั้งอนุกรรมธิการขึ้นมาเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องของการแก้ปัญหาสวยรถบรรทุกผมก็เข้าไปเป็นอนุกรรมธิการเช่นกันเนาะแล้วก็พยายามจะแก้กฎหมายนะครับแต่ว่านี่แหละก็ด้วยความที่ว่าเราพยายามเต็มที่เนาะเราก็ไม่ยอมกับปัญหาที่มันเป็นอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นการไปขัดผลประโยชน์ไปขัดสิ่งที่พวกเขาได้ประโยชน์กันมาโดยตลอดเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนว่ามันก็มีแรงต้านกลับมาที่สูงแล้วก็พยายามที่จะหยุดเราให้ได้นะครับหมายถึงว่าคุณกำลังจะไปขัดแข้งขัดขาผลประโยชน์ของคนในพื้นที่ดั้งเดิมเลยสุดท้ายคือมา4 ปีไม่ให้อยู่แล้วอย่างนี้ใช่ครับแต่ก็แน่นอนครับผมก็เหมือนกับที่พี่ท็อปบอกเหมือนกันนี่เป็นเส้นทางของผู้แทนที่ผมเลือกนะครับผมยอมเป็นผู้แทนที่อาจจะมีแรงต้านทานเยอะเนาะแต่ว่ายืนตรงต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผมขอเป็นผู้แทนแบบนี้ดีกว่าถ้าให้ไปอ่อนข้อถ้าให้ไปยอมรับสวยรับใต้โต๊ะให้ไปยอมเห็นประชาชนต้องทุกข์ร้อนต่อไปโดยที่ผมยังได้ประโยชน์อยู่หรือว่ามีคนที่รวยกว่าหรือเป็นนายทุนเนี่ยเขายังได้รับผลประโยชน์อยู่ผมเป็นผู้แทนแบบนั้นผมไม่เอาดีกว่าแล้วคุณ2 คนไม่ได้คิดเหรอฮะเดี๋ยวถามอาจารย์ยุทธพรด้วยนะฮะคุณ2 คนไม่ได้คิดเหรอครับว่าเป็นเพราะว่าพรรคประชาชนยกมือให้คุณอนุทินชาญวิรากูลในการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้คิดว่าตรงนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้พรรคประชาชนเนี่ยคนผิดหวังแล้วก็ลงโทษคุณในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าที่บางบานท่านนายกอนุทินก็ลงไปใช่ไหมครับตอนน้ำท่วมแล้วก็มาบอกว่าเลือกคุณให้มาเลือกผมเรามีคลิปใช่ไหมเปิดฟังฮะครับสสเขตนี้เป็นสสชื่อเต้ขึ้นมานะครับอยู่พรรคประชาชนนะครับคนรุ่นใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลถึงแม้เราจะคนละพรรคกันแต่สสเต้เขาโหวตให้อนุทินเป็นนายกครับนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มีข้อสงสัยหรือข้อคิดว่าเขาเป็นพรรคการเมืองคนละพรรคกับเราสสเต้เป็นสสที่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เลือกเขามาท่านได้ขานชื่อผมในสภาให้ผมเป็นนายกก็เท่ากับว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนให้ฉันทานุมัติให้ผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีใครสสเต้คนหนุ่มรุ่นใหม่พี่น้องสนับสนุนนะครับคนไหนทำงานให้พี่น้องมากกว่าเลือกคนนั้นนะครับดีแล้วเลือกเต้แล้วก็ให้เต้มาเลือกหนูอันนี้คือขอบคุณนะฮะคลิปจากกรรมกรข่าวนะฮะของพี่สรยุทธ์นะครับเอางี้ณวันนั้นน่ะคุณถูกเรียกขึ้นมาบนเวทีนะฮะคุณก็มีรอยยิ้มณวันนั้นผมไม่รู้นะว่าลึกๆคุณรู้สึกยังไงนะตอนนั้นนะแต่ดูจากสีหน้าอาจารย์ทั้ง2 ท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนที่ดูคลิปเหมือนย้อนกลับไปนะมองกลับไปนี่คุณเมื่อกี้นี้หน้า2 คนนี่คือมันอธิบายได้หลายๆอย่างแต่ผมไม่รู้ลึกๆคุณรู้สึกไงครับถ้าเหตุการณ์วันนั้นแล้วตอนเนี้ยที่คุณมาย้อนฟังกลับไปเนี่ยว่าอันนี้เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้คะแนนนิยมของพรรคประชาชนเนี่ยหายไปคือก็ยอมรับตามตรงนะครับว่าตอนหาเสียงเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนที่อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะว่าเป็นเพราะอะไรทำไมพวกเราพรรคประชาชนเนี่ยต้องไปยกมือโหวตให้กับคุณอนุทินนะครับแน่นอนว่าก็อธิบายอย่างเต็มที่นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเราเลือกให้ประเทศเดินหน้ามากกว่าที่จะเลือกคะแนนนิยมของพรรคนะครับแต่ว่าผมก็
คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับกันตามตรงว่าต้องรับผิดชอบร่วมกันผมยืนยันว่าแน่นอนคือพื้นที่ผมเนี่ยก็บอกตามตรงเนาะผมก็เคยแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับว่าพื้นที่ผมเนี่ยถ้าสู้เนี่ยก็คือสู้กับพรรคภูมิใจไทยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปโหวตให้กับเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมลำบากใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ก็อย่างที่อธิบายกันไปตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเราเลือกที่จะให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อนะครับให้ประเทศไทยได้มีผู้บริหารประเทศนะครับโดยที่เราไม่ขอเข้าไปร่วมเป็นรัฐบาลด้วยนะครับเราขอให้เกิดการเลือกตั้งเราถึงจะถ้าได้รับความไว้วางใจถึงจะเดินหน้าเข้าไปสู่การเป็นรัฐบาลแทนนะครับก็เพราะนั้นผมคิดว่าก็เรื่องนี้อธิบายแล้วก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนทุกคนที่หากว่ารู้สึกว่ายังมีข้อสงสัยยังตะขิดตะขวงใจเรื่องนี้อยู่นะครับก็กราบขออภัยจริงๆแต่เราก็ยืนยันว่าเราทำเรื่องนี้บนผลประโยชน์ของประเทศชาติคุณท็อปสั้นๆเดียวเมื่อสักครู่นี้ไม่มีมารยาทเป็นผมนะผมตะโกนเข้าไปในไมค์เลยว่า ประชาชนเลือกผมมาให้เลือกนายกของผมแต่นายกของผมไม่มีเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละผมเสริมนิดนึงนะครับตอนเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยพี่ท็อปเป็นคนแรกนะครับที่คนแรกๆนะครับที่พี่ๆส.ส.คนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยครับส่งมาให้กำลังใจผมแล้วก็ส่งออกมาปกป้องผมเนาะแล้วก็ออกมาโต้แทนผมนะครับแต่ผมต้องยืนยันในวันนั้นนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยพี่น้องชาวอำเภอบางบานเนี่ยกำลังเดือดร้อนกับน้ำท่วมอยู่เพราะฉะนั้นสำหรับผมในฐานะผู้แทนของพวกเขาเนี่ยผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้รับการแก้ปัญหาเพื่อให้ชาวบางบานเนี่ยได้รับการบรรเทาปัญหาผมยินดีทำทุกอย่างครับและที่สำคัญผมจะเรียกร้องใครไม่ได้นอกจากรัฐบาลผู้ที่ต้องรับผิดชอบการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนผมเข้าใจเต้นะคือเต้เขาเป็นคนที่มารยาทดีแล้วก็คือยืนตัวตรงแต่เขามารยาทดีแล้วเขาพร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อแก้ปัญหาให้คนในพื้นที่ของผมก็เคยคุณเอกนัทก็มาแล้วนายกเศรษฐาก็มาในพื้นที่ตอนนั้นคำถามคือเราต้องทำอย่างไรคำถามคือคนที่มาควรวางตัวอย่างไรเมื่อมาในพื้นที่ที่เป็นสสคนละพรรคมากกว่าสิ่งนี้คุณอนุทินเนี่ยเหลิงไปหรือเปล่าณเวลานั้นแล้วตอนนี้ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยกำลังจะได้เป็นนายกหลังจากการโหวตเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าคุณอนุทินจะปรับท่าทีตัวเองอย่างไรและถามว่ามันกระทบกับการเลือกตั้งไหมเอาตัวนี้ก่อนนะมันคงกระทบอยู่และเราคุยกันมาแล้วในพรรคว่าคงกระทบกับคะแนนการเลือกตั้งแต่นั่นเป็นหนึ่งในปัจจัยในหลายๆปัจจัยเหมือนที่ผมเล่าว่าในพื้นที่ระบบอุปถัมภ์ที่มันฝังรากและเขาเข้าไปรวมกับภูมิใจไทยเนี่ยมันนำไปสู่อะไรบ้างและผลที่ตามมาหลังการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เรากังวลไว้หรือไม่ถ้าถามว่าเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวทำให้ผลการเลือกตั้งเปลี่ยนหรือเปล่าผมว่าทางนั้นมันเปลี่ยนพวกเราสอบตกทั้งพรรคแหละโอเคตามนั้นโอเคอาจารย์มองไงครับเพราะว่าถ้าเรามาดูคะแนนหายไปประมาณสัก5 ล้านเสียงเนาะจากครั้งปี 2566 แล้วก็มา 69 ถูกต้องไหมเดี๋ยวที่มาขึ้นอินโฟกราฟิกในระหว่างที่เราพูดคุยกันนะอาจารย์มองไงในประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของการไม่ลงพื้นที่หรือเรื่องอะไรมันถึงหายไปถึงขนาดนั้นปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าประเด็นการไปโหวตคุณอนุทินนั้นเป็นหนึ่งในประเด็นที่อาจจะยังมีคนบางส่วนที่เขาคิดถึงเรื่องนี้นะครับและประเด็นนี้เนี่ยก็ถูกเอามาอธิบายขยายผลในเวทีดีเบตครับเราจะเห็นได้ว่าคำถามเรื่องนี้เป็นคำถามที่ถูกพุ่งเป้าไปถึงหัวหน้าพรรคประชาชนแทบจะทุกเวทีถูกครับและแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคบางท่านที่ร่วมในเวทีดีเบตก็เอาประเด็นนี้จี้เข้าไปที่หัวหน้าพรรคประชาชนด้วยนะเช่นถามคุณเท้งว่ายังจะโหวตให้คุณอนุทินอีกไหมนะครับเราก็เห็นคุณเท้งบอกว่าไม่โหวตแล้วครั้งนี้จะไม่โหวตคุณอนุทินยังมีหัวหน้าพรรคบางพรรคจี้ต่อไปอีกบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีแคนดิเดตนายกคุณอนุทินคนเดียวนะเพราะนั้นต้องชัดเจนว่าจะไม่โหวตทั้งหมดหรือไม่นะนั่นก็คือสิ่งที่ถูกหยิบจับประเด็นนี้มาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการหาเสียงเลือกตั้งเพราะนั้นเนี่ยก็แน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่าประเด็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อพรรคประชาชนนะแต่จะมากจะน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าส่งผลแน่นอนแหละเพราะว่าคงมีคนบางส่วนที่คิดแบบนั้นแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันมีสิ่งที่เราเรียกว่าปัจจัยเบี่ยงเบนในการเลือกตั้งนะปัจจัยเบี่ยงเบนการเลือกตั้งคืออะไรก็คือสิ่งที่ทำให้ผลการเลือกตั้งนั้นมันเพี้ยนไปจากเจตจำนงจริงๆของประชาชนนะมันมีอยู่2เรื่องใหญ่ครับหนึ่งก็คือเรื่องของกระสุนนะกระสุนก็คือบรรดาเรื่องของการซื้อเสียงการใช้อำนาจรัฐต่างๆเหล่านี้กับปัจจัยส่วนที่2ก็คือตัวเลขของผู้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคราวนี้ถ้าข้อที่2เนี่ยมันเยอะมันก็จะไปด้อยค่าข้อที่1นะก็คือยิ่งคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะๆเนี่ยนะครับปัจจัยที่มาจากเรื่องของกระสุนซื้อเสียงอะไรต่างๆอำนาจรัฐต่างๆมันจะถูกลดน้ำหนักลงไปขอบคุณอาจารย์ที่พูดประเด็นนี้แต่ถ้าคนไปใช้สิทธิ์น้อยไอ้ข้อ1เนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับขอบคุณที่อาจารย์พูดประเด็นนี้เอาอินโฟกราฟิกขึ้นมาอีกทีหนึ่งได้ไหมครับแล้วจะมาดูนะฮะคุณผู้ชมตั้งแต่ปี 2500 ใช่ไหมครับเรามีการทำสถิติออกมานะครับว่าแต่ละปีนะ 2550 ใช่ไหม
แล้วก็มา 2554 จนมาถึง 2569 คุณผู้ชมดูฮะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ครับ ของผู้มีสิทธิ์และผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย ตอนแรกเราคิดว่า 8 กุมภาพันธ์น่ะ โทษนะซึ่งเป็นวันเกิดของคุณเต้นะ นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ คุณเต้วันเกิดเขานี่นะฮะ 8 กุมภาพันธ์วันเดียวกันเนี่ย หลาคลุ้บอกจะทำนิวไฮ นิวไฮ วันนั้น มันจะต้องแบบ 75% ขึ้นไปแน่นอน ปรากฏว่าหายไปต้อง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่น้อยนะ ลองคูณดูสิครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง53 ล้านคนเนี่ย 10%เนี่ย5 ล้านคน 5 ล้านกว่านั่นน่ะ5 ล้าน โดประมณ หายไปไหนอะ แล้วถามว่าตัวเลขตรงเนี้ยผมชวนคุณทินผู้ชม แล้วก็ทั้งสองท่านย้อนกลับไปอีกยิ่งกว่าปี 50 นะ ย้อนกลับไปถึงปี 2531 เลย ฮะ ประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว ครับ 2531 เนี่ยตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ 60% นิด ๆ อย่างเงี้ ครั ย 62 65 อะไรไล่มาเรื่อย ๆ นะครับ จนกระทั่งในปี 2544 นะถ้าไปพล็อตเป็นกราฟเนี่ยซึ่งผมเคยพล็อตเป็นกราฟไว้เนี่ยมันชิฟหรือมันก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ก็คืออยู่ที่ 69% กว่าๆในปี 2544 ด้วยหลากหลายปัจจัยนะครับ เช่นรัฐธรรมนูญปี 40 กำหนดให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่วิกฤตเศรษฐกิจ ต้มยำกุ้งปี 40 คนก็ตั้งคำถามแล้วว่าถ้าการเมืองไม่ดีเนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจต่อบ้านเมืองคนก็สนใจมากขึ้นพรรคการเมืองนำเสนอนโยบายทำให้ประชาธิปไตยกินได้ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ตั้งแต่ปี 44 มานะตัวเลขไม่เคยต่ำกว่า 69 อีกเลย แต่ และ นี่ 70 อะไรต่างๆ 70 กว่า ที่เห็นในจอเนี่ยครับ70 74 75 อะไรมาเรื่อยย่ออยู่นิดเดียว มันทำไมมันหายไปต้อง 10% นั่นแหละย่อนิดเดียวคุณทินดูปี 62ทำไมย่อก็ปี 62 เลือกยังไงก็ได้ลุงตู่ไงฮะเลือกความสงบ แต่ย่อนิดเดียวนะ ก็ย่อนิดเดียว ยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ได้ย่อเย แต่ อะ ครั้งนี้ย่อเยอะมากนะย่อ 10%อ่ะ ลงไปต่ำกว่าปี 2544 อ่ะ 2544 คือกี่ น่า ปีครับ คิดนะ 20 กว่าปี ใช่อาจารย์มันน่าคิด ครั้ง นะ เนี้ย ประด็ คือครั้งที่ต่ำที่สุดใน 20 กว่าปี แล้วอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่านี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยเบี่ยงเบนในการเลือกตั้งนะคือมันไม่ได้ตรงกับเจตจำนง หรือว่าความต้องการจริง ๆ ของประชาชนนะแล้วก็เลยทำให้ปัจจัยที่เป็นคะแนนเสียงจัดตั้งเนี่ยมันมีความหมายในหลาย ๆ พื้นที่ อันนี้คือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลย นอกจากบรรดาเรื่องข้อวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งก็มีทุกพรรคการเมืองแหละเรื่องข้อวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับอันนี้คือทำให้ท้ายที่สุดผลการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามมาหลายคนนะครับว่าเอ๊ะทำไมผลการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตามความต้องการประชาชนจริงไหมการนับคะแนนเป็นยังไง และตอนนี้มันลุกลามไปถึงเรื่องความเชื่อมั่นต่อกรรมการการเลือกตั้งด้วย อาจารย์ครับ ทั้งสองท่านครับ เรามีคลิปที่เป็นคลิปของการซื้อเสียง เขาบอกว่าโจงครึ่มเลย ประมาณ 2 คลิปที่มีคนส่งหลักฐานมาให้ เราได้มาจากแหล่งข่าวพรรคประชาชน 2 คลิปคุณผู้ชม ซึ่ง 2 คลิปนี้เดี๋ยวเราจะเปิดนะฮะ เป็นพื้นที่ของท่านหรือเปล่า และโจงครึ่มยังไง มีการขานชื่อพรรคอะไรด้วยนะ แต่แน่นอนแหละ เราก็ดูดเสียง แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหน ช่วงหน้ากลับมาดูให้ได้ครับ สักครู่เดียวครับ ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิต สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric
กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับ3ท่านนะครับคุณท็อปนะฮะคุณเต้แล้วก็อาจารย์ยุทธพรนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะเรามีคลิป2คลิปนะครับที่ได้มาจากแหล่งข่าวของพรรคประชาชนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเสียงแต่ก่อนที่จะไปเปิดคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมว่าตกลงเนี่ยถ้าคุณดูแล้วมันเป็นพื้นที่ของคุณหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะคับคล้ายคับคาพื้นที่นี้นะครับก่อนที่จะไปตรงนั้นฮะคุณผู้ชมครับมีนักวิเคราะห์บางท่านนะฮะก็บอกนะว่ารูปแบบการซื้อเสียงนั้นมันเปลี่ยนรูปแบบกันไปแล้วนะมันไม่ใช่ซื้อรายตัวรายบุคคลแล้วนะมันเป็นถึงขั้นแบบว่าไปซื้อกปนเลยนะฮะกปนคืออะไรกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งซึ่งเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าและใช้ต้นทุนเนี่ยที่ต่ำกว่าการกว้านซื้อเสียงรายบุคคลครับเพราะสามารถการันตีได้แบบเน้นๆเลยเนอะเพราะมันกรรมการหน่วยเลือกตั้งอ่ะเขาสามารถที่จะควบคุมได้ทันทีพวกคุณคิดว่าจริงไหมไอ้แหล่งข่าวที่มันออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเสียงกปนต้องพูดบนหลักฐานไหมหรือว่าพูดตามสิ่งที่ผมได้ยินคนเขาเล่าให้ฟังในพื้นที่ เพราะก็ผมว่ามันเบิ้ลอ่ะกปนคอยช่วยเช็คว่าคนที่เขาไปชวนมาเลือกมาไหมมันเบิ้ลได้เลยแล้วถ้าเกิดไม่มาเนี่ยเดี๋ยวบ่ายไปตามมาให้ไปตามกลับมาเลือกตั้งให้ว่าทำไมไม่มาตามนัดตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยตามเวลาทุกคนจะต้องมาต่อแถวพร้อมกันแล้วแล้วทำไมคนนี้หายไปเพราะกปนเขาเห็นแล้วว่าคืออาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นกปนทั้งดูหน่วยเลือกตั้งและดูคนมาเลือกตั้งแล้วกปนทำอะไรได้อีกบ้างคอยบอกคนว่าไอ้ถ่ายคลิปทำได้ไหมขีดเส้นกำกับขานชื่อกปนทำหมดเลยไงมันสามารถควบคุมได้และยิ่งถ้าเกิดเป็นเขตที่มันไม่ใช่เขตเมืองเขตป่าเขตผม 70% เป็นเขตชนบทลึกๆเนี่ยผมไม่มีอาสาไปดูให้เลยตรงนั้นนะคำถามคือระหว่างที่ประชาชนหรือคนเฝ้าหน่วยไม่มีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในหน่วยเลือกตั้งนั้นบ้างไม่มีใครรู้เลยนะครับไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีคนไปสังเกตการเลยเหรอมันป่ามากแล้วขอโทษนะหน่วยเลือกตั้งผมเป็นคนวิ่งไล่ปักเองทุกหน่วยคำถามคือทำไมกกตไม่ปักมาให้ผมและประชาชนในการไปเพื่อติดตามคนก็ทักมาถามผมว่าหน่วยเนี้ยศาลาเนี้ยมันคือตรงไหนนะเต็นท์เนี้ยมันอยู่ตรงไหนมันเขียนว่าให้ไปเลือกตั้งที่เต็นท์ข้างสนามฟุตบอลหมู่นี้เขามาจากกรุงเทพเขาไม่รู้มันอยู่ตรงไหนคำถามคือเอาไว้สลึกลับซอยหน่วยย่อยซะขนาดนี้มีแต่กปนอยู่ในหน่วยชี้แจงได้ไหมกกตว่ามันโปร่งใสจริงๆเพราะคะแนนบางหน่วยที่ลึกมากๆเหมือนปกติคนมาใช้สิทธิ์น้อยคะแนนคราวที่แล้วบางหน่วยยกตัวอย่างเช่นมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตอนปี66คะแนนผม60คะแนนเขา70รอบนี้คะแนนผม60คะแนนเขา300เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรแบบนี้ผมเองก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่สามารถหาใครไปเฝ้าหน่วยตรงนั้นได้จริงๆเพราะว่าทีมงานเองผมประกาศหาอาสาตลอดแต่หาไม่ได้คนในพื้นที่ก็ผมตอนลงพื้นที่พี่ไปเฝ้าหน่วยไหมครับบอกไม่เดี๋ยวโดนจับตาแบบเนี้ยผมก็แยกร่างเป็นร้อยร่างไม่ได้เหมือนกันไงพื้นที่คุณเต้เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมก็ผมคิดว่าคล้ายๆกับพี่ท็อปเลยผมคิดว่าสำหรับผมนะครับผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะลงทุนซื้อแบบนี้นะครับเพราะว่ามันตรงเป้าได้มากกว่านะครับแล้วก็อย่างที่พี่ท็อปบอกนะผมคิดว่าสำหรับผมเองก็พยายามหาอาสาสมัครนะครับไปดูหน่วยเลือกตั้งต่างๆแต่แน่นอนผมว่ามันก็ค่อนข้างยากครับจะให้คนเนี่ยไปนั่งตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงบางทีอาจจะเลยปิดหีบ5 โมงเย็นไปแบบ2-3 ทุ่มแล้วต้องเฝ้าดูเขานับคะแนนอีกนะใช่ผมก็เลยคิดว่ามันยากมากแล้วก็แน่นอนครับว่าพอด้วยในหน่วยที่อาจจะค่อนข้างชนบทนะครับเราแทบจะไม่รู้เลยเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับหีบเลือกตั้งหรือบัตรเลือกตั้งนะครับหรือมากกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การกาเพิ่มเข้าไปหรือมันอาจจะเป็นการดึงเอาบัตรออกมาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันผมคิดว่าสำหรับผมนะครับก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นเรื่องแบบนั้นแล้วนั่นเป็นเหตุผลเนาะที่ผมคิดว่าต้องมีการตรวจสอบให้มากขึ้นกว่านี้สอดคล้องกับคำถามของเรานะฮะที่เราถามตรงนี้ก็คือคุณผู้ชมฮะเราถามในออนไลน์ตอนนี้ถามว่าแถวบ้านคุณมีการซื้อเสียงหรือไม่โหวตกันเข้ามานะครับมีหรือไม่มีคุณลองโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตามที่คุณได้พบเห็นหรือได้เจอหรือได้ยินมานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดนะอาจารย์ขออนุญาตเปิดคลิปบางช่วงบางตอนได้ไหมฮะให้ไปดูออนไลน์เหรอโอเคได้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้เลยครับ YouTube Terror Digital ช่วงออนไลน์ของดีเก็บไว้ช่วงออนไลน์เดี๋ยวไปช่วงออนไลน์อ้าวไปฮะ Terror Digital ใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์นะครับนั่นคือประเด็นสำคัญส่วนอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากถามแบบใจจริงใจแบบตรงไปตรงมาเลยอ่ะคือพรรคประชาชนคือสุดท้ายเนี่ยคุณแพ้เราพานหรือเปล่าทำไมในปี66อ่ะ66คุณมา14 ล้านเสียงแล้วกว่ากกตจะรับรองผลเนี่ยใช้เวลาเดือนกว่าๆนะแล้วมีการสั่งให้นับใหม่เนี่ย47 หน่วยด้วยกันนะทำไมตอนนั้นผมคับคาเหมือนพวกคุณก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยนี่ไม่ได้ออกมาแบบคัดค้านหรือออกมาเฮ้ยคุณต้องนับใหม่แต่ทำไมครั้งนี้เป็นเพราะว่าคุณ
ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหรือเปล่าตกลงมาหายไปคะแนนตกมาเป็นอันดับ2เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกูแพ้ไม่ได้ต้องหาเรื่องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแพ้แล้วผ่านไม่และยังมีกรณีคุณแก้วตาด้วยนะคุณแก้วตาเนี่ยอดีตพรรคประชาชนออกมาต่อว่าบอกให้คุณเท้งเนี่ยลาออกเลยไม่มีศักยภาพนำคนไม่ได้พวกคุณคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะครับฟังกันในออนไลน์แบบเต็มๆกับคุณท็อปคุณเต้และแน่นอนอาจารย์ยุทธพรนะครับผมถามแบบตรงไปตรงมาคุณท็อปไม่ต้องอ้อมค้อมนะคุณเต้นะขอบคุณในทีวีก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Androidดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์ยุทธพรอิสรชัยนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับรวมถึงคุณท็อปชุติพงศ์นะท่านเป็นอดีตสสระยองเขต 4 พรรคประชาชนนะครับและคุณเต้
ทวิวงศ์ท่านเป็นอดีตสสพระนครศรีอยุธยาเขต 1 พรรคประชาชนเช่นเดียวกัน ซึ่งสองท่านนี้ที่มาจากพรรคประชาชนก็มานั่งอยู่ตรงนี้ท่านหนึ่งก็เปิดอกยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ตรงไปตรงมาจริงๆผมว่าคุณท็อปเราก็คุ้นเคยกันประมาณนึงเพราะว่ามารายการในหลายรอบแล้วก็ในช่วงที่ตึกสตงถล่มก็มาถูกต้องไหมครับแล้วก็ทำงานอย่างแข็งขันอันนี้ไม่ได้เลือกพรรคไม่ได้เข้าข้างพรรคเอาตัดความเป็นพรรคออกนะแต่เอาดูที่เนื้องานก่อนนะตอนนั้นก็มีท่านเอกนัทพร้อมพันธ์ใช่ไหมแล้วมีคุณท็อปมาก็คือมันเป็นมุมที่ดีเพราะว่าเราก็ไปลุยเรื่องของสตงตึกถล่มก็ไปถึงโรงงานพวกโรงงานเหล็กอะไรใช่ไหมที่มันเป็นประเด็นนะครับอันนั้นคือบทบาทหนึ่งที่คุณท็อปได้ทำในขณะที่เป็นสสในช่วงเวลานั้นส่วนคุณเต้เองก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงแล้วภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดไปที่คุณอนุทินขึ้นมาบนเวทีแล้วก็บอกว่าเลือกคุณเต้ให้มาเลือกเขาเป็นนายกรัฐมนตรีถามว่าณตอนนั้นคุณท็อปคุณเต้ผมเชื่อว่าคุณเต้ก็รู้สึกแหละแต่ด้วยความที่สถานการณ์ตอนนั้นนึกออกมันมีมวลชนมีอะไรก็คงต้องไม่รู้ว่าฝืนยิ้มหรือเปล่านะเอาตรงๆฝืนยิ้มอยู่แล้วเพราะมันก็ไม่ได้อยากจะเลือกแต่สุดท้ายมันคือคงไม่ต้องมาอธิบายซ้ำเราว่าทำไมพรรคประชาชนถึงตัดสินใจอย่างนี้นะครับอันนี้เราก็เข้าใจกันนะครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนอาจารย์ยุทธพรซึ่งมาในรายการของเราหลายต่อหลายครั้งแล้วก็วิเคราะห์นะฮะเรื่องของการเมืองแบบตรงไปตรงมาบางท่านก็บางครั้งถ้าอาจารย์วิเคราะห์ไปในทางที่ออกไปเข้าทางส้มหน่อยก็บอกว่าอาจารย์ส้มบางครั้งอาจารย์วิเคราะห์ออกไปเข้าทางน้ำเงินหน่อยก็บอกว่าอาจารย์น้ำเงินเข้าทางเพื่อไทยหน่อยก็บอกว่าอาจารย์แดงเหมือนกับผมครับเมื่อวานนี้ผมยังเป็นน้ำเงินอยู่เลยวันนี้เป็นส้มละวันก่อนก็เป็นแดงเป็นปกติครับเป็นปกติของทัศนคติค่านิยมการลาเบลมันง่ายไปมันง่ายกว่าเกินไปเพราะว่าวันนั้นผมก็เถียงอาจารย์ตอนเรื่องว่าโหวตคุณอนุทินแล้วได้คุณธรรมนัสมาผมก็เถียงว่าแล้วตอนตั้งคุณสุปจีเครดิตอยู่ที่คุณอนุทินทำไมคุณตั้งคุณธรรมนัสพวกผมต้องซวยอะไรแบบนี้เป็นต้นคือมันลาเบลกันง่ายแล้วผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาที่ต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมาแล้วว่าสังคมไทยตอนนี้เป็นยังไงอย่างเคสของคุณเต้ว่าขึ้นไปแล้วว่าคุณอนุทินไปพูดอย่างนั้นจริงๆผมคิดว่านี่ไงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่าแคนดิเดตนายกควรจะเป็นคนที่อยู่ในสสในสภาพรรคอำนาจเยอะสุดคนเยอะสุดทำไมเสนอแคนดิเดตนายกของเราเองไม่ได้เพราะมันติดล็อกเรื่องรัฐธรรมนูญมันล็อกว่าต้องมีแคนดิเดตนายกอยู่ในนั้นแล้วมันก็ต้องแลกและการแลกครั้งนี้ทำให้การแก้รัฐธรรมนูญผ่านประชามติมันเกิดขึ้นได้แล้วถามว่าเราเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ต้องน้อมรับให้ได้ไงเราเตรียมใจไว้ทุกอย่างแล้วกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมใจว่าคุณอนุทินจะมีรีแอคต่อการได้เป็นนายกได้ไม่ค่อยดีขนาดนั้นถ้าเขาให้เกียรติกันมากกว่านี้ผมคิดว่าเผื่อคะแนนเขาเยอะกว่านี้อีกหรือคนเขาชอบแบบนั้นก็ไม่รู้นะนี่คะแนนเยอะไม่พอใช่ไหมของคุณอนุทินมัน190 กว่าที่นั่งนะผมคิดว่าปัจจัยหลายปัจจัยมันทำให้การที่เสียงของรัฐนิยมทั้งหมดไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยทำให้คุณอนุทินสามารถมันไม่ใช่แค่คะแนนนิยมถ้าพูดแต่คะแนนนิยมกับโพนะพรรคผมชนะ popular vote แต่ว่าพอบัตรมันกา2 ใบเนี่ยเสียงของบัตรใบสีชมพูมันสู้เสียงบัตรใบสีเขียวไม่ได้อยู่แล้วแล้วพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยพรรคที่ popular vote ที่สุดประชาชนคาดหวังจะให้เป็นที่สุดไม่สามารถสู้กับโครงสร้างระบบอุปถัมภ์ที่ดึงใบเขียวออกไปได้บัตรสีเขียวออกไปได้ผลมันก็เลยออกมาเป็นการเลือกตั้งแบบนี้มีคนเสนอขนาดว่ามีแต่สสปฏิริษีเลยได้ไหมจะได้วัดกันไปเลยว่าพรรคไหนคือพรรคที่ประชาชนอยากให้เป็นที่สุดยังมีเลยแต่ผมก็คือคิดว่ามันต้องค่อยๆไปสังคมไทยแต่อาจารย์ถ้าพูดถึงนะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่บอกโอเคถ้าให้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ไปเลยไม่ต้องมีเขตเลยแต่ว่าประเด็นคือถ้าปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียวเขาไม่มีความผูกพันกับคนในพื้นที่อาจารย์เขาจะไปรู้พื้นที่ได้ไงเอาตรงๆสมมติคุณเป็นปาร์ตี้ลิสต์คุณไม่ได้วิ่งเขตคุณไม่ได้อะไรแล้วคุณจะไปเข้ากับคนขนาดคุณเป็นคนในพื้นที่เองคุณยังไม่สามารถที่จะคอนเนคกันได้ขนาดนั้นเลยต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาไก่กับไข่ถกเถียงกันมานานมากเลยว่าระหว่างความเป็นตัวแทนประชาชนกับความเป็นตัวแทนพรรคสสควรจะอยู่ในสถานะบทบาทไหนเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงที่สรุปแล้วสุดท้ายคือมันไม่มีข้อยุติหรอกครับมันเป็นปัญหาไก่กับไข่นะจึงทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยบางเรื่องก็บอกว่าสสฟรีโหวตได้เป็นเอกสิทธิ์ของสสบางเรื่องก็บอกต้องทำตามมติพรรคไม่นั้นพรรคลงโทษได้ก็เหมือนเรื่องสสบัญชีรายชื่อกับแบ่งเขตนี่แหละนะถ้าเราบอกว่าเอาสสแบ่งเขตให้มันน้อยลงไปสสบัญชีรายชื่อเพิ่มมันได้มากขึ้นสุดท้ายความเป็นตัวแทนประชาชนอยู่ตรงไหนก็เกิดคำถามนี้เหมือนกันนะแต่ขณะเดียวกันก็เกิดคำถามอีกเช่นเดียวกันว่าอ้าวแล้วถ้ามีแต่สสแบ่งเขตมากการเมืองเราก็ยังวนอยู่ในวัฒนธรรมวงจรของการอุปถัมภ์ในการเมืองแม่นยำที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นั่นแหละก็จะมีน้ำหนักมากกว่าเรื่องนโยบายมีน้ำหนักมากกว่าเรื่องทิศทางของประเทศในภาพใหญ่นะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า2 ส่วนนี้มันต้องสมดุลกัน
นะครับมันไม่สามารถบอกได้ว่าทีเนี้ยเราทำให้สสเขตค่อยๆลดแล้วสุดท้ายก็มีแต่บัญชีรายชื่อนะครับนั่นมันก็ไม่ใช่การเลือกผู้แทนราษฎรสินั่นมันก็กลายเป็นการเมืองในระบอบประธานธิบดีสิครับที่เราไปเลือกฝ่ายบริหารโดยตรงใช่ไหมครับเพราะนั้นมันต้องสมดุลมันต้องมีทั้งสองส่วนนั่นแหละและมีบางยุคด้วยเช่นในรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยไปเอาสสบัญชีรายชื่อเนี่ยไปแบ่งเป็นโซนนะครับแบ่งเป็นโซนตอนนั้น8 โซนปรากฏว่าอีลุงตุงนังหนักยิ่งกว่าเดิมเลยเละกว่าเก่านะแล้วก็ต้องกลับมาย้อนใช้บัญชีรายชื่อแบบทั้งประเทศเหมือนในปัจจุบัน100 ที่นั่งนะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ว่าจะดีไซน์แบบไหนผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่โจทย์ตรงนี้นะเหมือนคำถามว่าเอ๊ะประเทศไทยเราจะมีพรรคการเมืองเยอะดีไหมหรือว่ามีพรรคน้อยๆมีแค่2 พรรคเด่นดีหรือเปล่าคำตอบมันไม่อยู่ตรงนั้นเลยครับมันอยู่ที่ว่าพรรคการเมืองที่มีนั้นเนี่ยเชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงกับประชาชนและเป็นพรรคที่มีฐานมาจากมวลชนได้มากน้อยแค่ไหนมีความเป็นสถาบันทางการเมืองได้มากน้อยแค่ไหนนะเอาให้มีแค่2 พรรคคุณทินแต่2 พรรคเป็นพรรคซึ่งมีเจ้าของ2 พรรคเป็นพรรคซึ่งอยู่กับการเมืองที่มันมีเรื่องอำนาจนิยมอะไรแฝงอยู่ไม่มีประโยชน์ครับนะฮะเดียวกันถ้าการเมืองแบบหลายพรรคอาจจะถ่วงดุลกันก็ดีแต่สุดท้ายถ่วงดุลแบบที่มีพรรคซึ่งเข้ามาปัดเศษอะไรต่างๆมากมายแบบที่เราเห็นเนี่ยครับนะก็ลงสมัครใครหยิบได้เลขต้นๆก็อาจจะเป็นลัคกี้นัมเบอร์ได้เข้ามาโดยไม่ต้องนำเสนอนโยบายอะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นคำตอบว่ามากพรรคน้อยพรรคแบบไหนดีแต่คำตอบมันอยู่ที่ว่าวันนี้พรรคการเมืองไทยนั้นเข้มแข็งเป็นสถาบันทางการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองไทยนั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเป็นพรรคที่เชื่อมต่อประชาชนหรือเป็นพรรคที่มีฐานมวลชนได้ไหมนะครับตรงนี้คือโจทย์ที่สำคัญมากกว่าเช่นเดียวกับการทำงานของกกต.ในวันนี้คนก็ตั้งคำถามไม่น้อยนะครับวันนี้แน่นอนเราได้ยินกระแสข่าวเยอะนะครับทั้งเมื่อสักครู่ทินบอกพูดเรื่องซื้อกปน.มีจริงไม่จริงไม่รู้นะครับเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนอาจจะเป็นไปได้ก็ได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะเพราะว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมและส่วนหนึ่งก็เป็นขวัญกำลังใจของคนที่เขาทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาที่ตั้งใจเขาก็มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมว่าสังคมต้องการเห็นเนี่ยคือการออกมาแสดงความชัดเจนของกกต.ครับว่าตกลงยังไงถ้าผมแบ่งการเลือกตั้งเนี่ยเป็นต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับต้นน้ำเนี่ยคือในช่วงก่อนที่มีการเลือกตั้งคำถามมันเกิดแล้วเราได้ยินเรื่อง 7,000 บาท 4,000 บาท 3,000 บาทซื้อเสียงเราได้ยินผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่ามีการเบิกเงินแบบผิดปกติกระแสเงินสดผิดปกติแลกแบงค์100แบงค์500นะผมยังมานั่งคุยกับคุณทินเรื่องนี้วันนั้นแล้วจนวันนี้ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วมันมีอยู่จริงไหมผมยังบอกในวันนั้นว่าเราไม่ได้เคลมว่าเงินนี้คือเงินที่เอามาซื้อเสียงนะเราก็ต้องการความชัดเจนว่ามันเอามาทำอะไรถ้าบอกว่าเอามาแล้วมีเส้นทางพิสูจน์ได้ว่าเอาไปใช้สุจริตก็จบเงินไงก็จบไปสิไม่เป็นไรอันนั้นก็จบไปคนได้หายคลางแข็งใจแต่ถ้าพบว่ามันถูกเอามาใช้ทุจริตต้องเดินหน้าต่อหาหลักฐานให้ชัดเจนขึ้นเอาผิดถึงที่สุดนะครับแต่เราก็ยังไม่เห็นอีกนะนั่นต้นน้ำแล้วนะพอมากลางน้ำนะครับในวันที่1เนี่ยคือวันเลือกตั้งล่วงหน้าเอาก็มีประเด็นอีกจ่ายหน้าซองผิดแต่กกต.บอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีกลไกอะไรต่างๆเดี๋ยวเขาจะแก้ไขได้หมดละเอาแก้ไขยังไงเรายังไม่เห็นบัตรนั้นอีกว่ายังไงพอมาสู่วันที่8วันเลือกตั้งจริงก็เกิดประเด็นทั้งเรื่องบัตรเขย่งนะเกิดประเด็นทั้งเรื่องคนก็สงสัยเรื่องจำนวนบัตรอยากจะนับใหม่อยากจะอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับก็ยังไม่เห็นความชัดเจนจนวันนี้มีคลิปออกมานะมากมายอย่างเช่นคลิปบางคลิปเนี่ยก็เป็นเรื่องการฉีกบัตรที่ผิดนะครับบางอันก็เป็นกระแสข่าวบอกว่าเอ๊ะทำการจำหน่วยเลือกตั้งไปกานะลงในบัตรบางอันก็เป็นคลิปออกมานั่งนับเนี่ยเป็นทีละชุดซึ่งมันผิดเพราะการนับเนี่ยเขาจะต้องชูกันว่าบัตรดีบัตรเสียบัตรดีบัตรเสียแล้วบัตรดีก็ขานว่าเบอร์อะไรเบอร์1เบอร์2ข้างหลังเนี่ยก็กาลงไปในกระดานคะแนนแต่ในคลิปที่เราเห็นคือแบบนับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมอีกนะเขาอาจจะจบขั้นตอนของการกาแล้วก็เป็นได้แล้วเขามาเช็คยอดว่ามันมีบัตรเขย่งไหมอันนี้ไม่ผิดก็ต้องจบขั้นตอนของการกาแล้วเพราะผมถึงบอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องการคำตอบประชาชนต้องการคำตอบถูกก็ถูกไม่มีใครว่าเลยครับแต่ถ้าผิดต้องดำเนินการอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนเขาอยากเห็นแต่เรายังไม่เห็นไงนะแล้วพอยังไม่เห็นก็ทำให้คนเขาก็คิดและเชื่อเพราะเขามีความไม่เชื่อมั่นอยู่แล้วนะคราวนี้พอมีความไม่เชื่อมั่นมันก็ถูกผนวกไปนะเพราะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยหลายๆประเด็นเช่นวันนี้ชลบุรีรออยู่ว่าจะยังไงจะนับใหม่หรือไม่ใหม่ได้ไหมนะปทุมธานีก่อนนี้ก็มีประเด็นมาสารคามนี่หลายๆที่แล้วไอ้ตรงเนี้ยพอมันสะสมความไม่เชื่อมั่นเนี่ยมันจะขยายตัวนะเราจะบอกเอาละมันเป็นการปลุกปั่นหรืออะไรถ้ามันมีข้อมูลข้อเท็จจริงมาสู้มาโชว์ให้ประชาชนเห็นยังไงก็ปลุกปั่นไม่ได้หรอกครับนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันลุกลามบานปลายคันนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากวันนี้มีคนพูดไปถึงว่าให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเลยทั้งประเทศเลยได้ไหม
คำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้ครับในกฎหมายเนี่ยสิ่งที่กกตจะทำได้ในการนับคะแนนใหม่เนี่ยนะมันมีอยู่ 3 กรณีครับในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยการเลือกตั้งสสระเบียบกกตปี66เนี่ยหนึ่งจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรที่ใช้หรือที่เราเรียกว่าบัตรเขย่งโอเคข้อ 2 ปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมอันที่ 3 การนับคะแนนเป็นไปโดยไม่ถูกต้อง3 เคสนี้เท่านั้นถึงจะนับได้ไม่ใช่บอกว่าผมแพ้แล้วผมอยากให้นับใหม่ไม่ได้มันก็ไม่เป็นธรรมแหมอาจารย์พอพูดคำนี้ผมแพ้แล้วต้องให้นับใหม่เนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นหนึ่งในข้อคอรหาที่ทัพประชาชนก็โดนเองเหมือนกันนะคุณท็อปคุณเต้ก็ต้องดูถ้าเขามีหลักฐานเข้าเกณฑ์นี้นะครับกต.วินิจฉัยแล้วเนี่ยถ้าต้องนับใหม่ก็ต้องนับใหม่แต่ประเด็นที่ขอบคุณอาจารย์นะฮะแต่ประเด็นที่ผมกำลังจะเชื่อมโยงถึงว่าในปี66คุณได้14 ล้านเสียงถูกต้องไหมฮะเราก็ไม่รู้สึกไม่ได้ยินเลยนะพวกคุณมันมีปัญหานู่นนับใหม่ซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะมีปัญหานะครับเพราะว่าสุดท้ายสุดเนี่ยทางกกตบอกให้สั่งนับใหม่เนี่ย47 หน่วยแล้วก็ประกาศรับรองผลเนี่ยวันที่ถ้าจำไม่ผิดคือ19 มิถุนาเพราะเลือกตั้งคือ14 พฤษภาคม66แล้วมารับรองผลอีกทีนึงคือเดือนกว่าจะรับรองผลถูกต้องไหมครับแต่มาครั้งนี้เอาแบบตรงไปตรงมาคุณท็อปคุณเต้ผมถามเพราะว่าคุณแพ้หรือเปล่าก็เลยบอกเฮ้ยโอเคเฮ้ยไม่ได้เว้ยพอกูแพ้ต้องนับใหม่เว้ยต้องหาเรื่องหาข้อผิดข้าวนู่นนี่นั่นแต่ถ้าวันนี้คุณชนะคุณอาจจะเงียบเลยหรือเปล่าเพราะคุณชูวิทย์นั่งรายการเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้นับใหม่ทำไมไม่ร้องให้33 เขตในกรุงเทพมหานครนับใหม่บ้างล่ะก็นับดิไม่มีปัญหาครับนับเลยผมเชื่อว่าโอเคจะตอบไหมว่าที่สสของเราก็ยินดีถ้าหากว่าจะมีการนับใหม่แต่ละหน่วยนับได้เลยครับผมไม่ติดคืออย่างนี้ผมคิดว่าเราต้องแยกกันให้ชัดเจนข้อที่ 1ประชาชนเขาเริ่มตั้งข้อสงสัยต่อการปฏิบัติงานของกกตต่อการปฏิบัติงานของกกตนี่คือข้อที่1โอเคหน้าที่กกตที่มี you just have only one job คุณมีงานเดียวคือจัดเลือกตั้งให้ดี คุณจัดให้ดีไม่ได้แล้วประชาชนสงสัยผมตะกี้ผมส่งคลิปไปให้ทางรายการให้ดูตัวอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอาบัตรมานับแล้วเขาอาจจะขีดเสร็จแล้วเอามานับจริงใช่ไหมผมมีของผมด้วยคนส่งมาให้ดูว่าทำไมเขานับบัตรก่อนแล้วไม่มีขีดมีคลิปในเขตผมก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่คือผมก็กำลังหาคำตอบอยู่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงที่มีกระบวนการทำให้กปน.ไม่เข้าใจตรงกันว่ากระบวนการทำให้การเลือกตั้งมันบริสุทธิ์โปร่งใสยุติธรรมมันทำงานยังไงนี่คือข้อที่1ข้อที่2เมื่อประชาชนเขาเห็นแล้วเขามีหลักฐานสิ่งที่ตามมาคือประชาชนเขาบอกว่าคะแนนเสียงเขามันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องการให้เกิดขึ้นหรือไม่ประชาชนต้องการให้มีการเรียกร้องให้มีการนับผมเนี่ยไม่ได้ไปเรียกร้องด้วยตัวเองเพราะผมเองเนี่ยรวบรวมหลักฐานอยู่ถ้ามันมีหลักฐานว่าเกิดเหตุอันไม่ชอบธรรมเนี่ยแล้วจะมีการขอนับใหม่แล้วผมเป็นคนชนะยินดีไม่มีปัญหาแล้วคุณทินดูสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะตัวอย่างเช่นอะไรนะกปน.ถูกจับได้ว่าจะหย่อนบัตรแล้วในบัตรนั้นน่ะคุณธรรมนัสเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการหย่อนบัตรครั้งนั้นน่ะบัตรอันนั้นน่ะกาเบอร์46ไว้คำถามต่อคำถามประโยคนี้ประโยคเดียวเลยนะฮะข้อที่1คุณธรรมนัสมีสิทธิ์อะไรไปดูหลักฐานของกปน.ว่าหยอดเบอร์อะไรลงไป2กกต.กล้าให้คุณธรรมนัสดูได้ยังไงให้ดูหลักฐานได้ไงทั้งที่ประชาชนขอดูหลักฐานน่ะว่าคะแนนเขาเป็นอย่างไรทำไมประชาชนดูไม่ได้คำถามมันก็เลยวนไปที่กกต.ว่ากกต.ทำงานอย่างเป็นกลางจริงหรือเปล่าหรือมีบางคนเข้าถึงหลักฐานได้แต่ประชาชนเข้าถึงไม่ได้พอประชาชนเขาออกไปเรียกร้องกกต.ขู่จะฟ้องเขาพวกเราเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ประชาชนจะถูกขู่ฟ้องจากกกต.ที่ทำงานรักษาสิทธิการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยเขาทำงานอย่างนี้ได้อย่างไรกลายเป็นเราเข้าไปอยู่ในจุดที่เหมือนเป็นผู้เรียกร้องให้มีการนับใหม่เราเพียงต้องการความโปร่งใสบางหน่วยอย่างสุพรรณบุรีเนี่ยผมได้ข่าวว่าคะแนนมันขาดมากแต่ประชาชนก็บอกว่าเขารู้สึกได้รับความไม่เป็นธรรมมากๆมีคนที่ไปเลือกตั้งแล้วตอนแรกทำท่าจะไม่ไปแจ้งที่บ้านว่าจะไม่ไปแต่อยู่ๆก็มาพอจะไปกาบอกมีคนกาให้แล้วคำถามแบบนี้ประชาชนมีสิทธิสงสัยไหมไม่ใช่พวกเราสงสัยแต่ประชาชนเขาสงสัยว่าการกาของเขาเป็นอย่างไรแล้วเราอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วถามว่าพรรคอื่นมีการเรียกร้องให้นับใหม่ไหมมีภูมิใจไทยก็บอกว่าขอให้นับใหม่บางเขตคำถามคือส้มต้องรับโจทย์ทุกอย่างใช่ไหมก็ได้ไม่มีปัญหาถ้ามันจะเป็นการบอกว่าเราตั้งข้อสงสัยต่อประสิทธิภาพการทำงานของกกต.ที่มีทั้งเงินเดือนงบประมาณอำนาจหน้าที่ที่จะทำให้สิทธิของประชาชนนำมาซึ่งเจตจำนงว่าประชาชนเลือกใครไปต้องได้อย่างนั้นคำถามคือประชาชนเรียกร้องแบบนี้แล้วพรรคสนับสนุนสิทธิของประชาชนคือพวกเราเป็นพวกแพ้ไม่เป็นหรือเปล่าไม่ใช่เลยไม่ใช่แพ้ละพานอย่างนี้ใช่ไหมกกต.จัดให้มันโปร่งใสจนพวกเราไม่อาจจะปฏิเสธได้เช่นกกต.อาจจะบอกว่านี่เรามีบอดี้แคมของกปน.ทุกคนเราเปิดเลยนี่ไม่มีการโกงอะไรเลยเอาหลักฐานมาตบหน้าพรรคประชาชนตบหน้าคนเรียกร้องไปเลยเอาเลยเต็มที่คุณก็เอาความโปร่งใสมาตบหน้าเราสิมันจะเป็นอะไรไปล่ะคุณทำตัวไม่โปร่งใสแล้วไม่ให้คนตั้งคำถามความเศร้าคืออะไรรู้ไหม
ตามรัฐธรรมนูญประชาชนลงชื่อถอดถอนกกตไม่ได้นะครับต่อให้เขาจะทำผิดแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเลยกลายเป็นการสะสมความไม่พอใจที่เกิดขึ้นกับหน่วยนั้นหน่วยนี้ไล่ไปเรื่อยๆดังนั้นย้ำไม่ชัดถ้าจะบอกว่าการขอนับใหม่หรือประชาชนไปเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยเป็นความผิดของพรรคประชาชนคำถามคือกกตต้องรับผิดชอบอะไรการจัดการเลือกตั้งแบบนี้บ้างสมมตินะเกิดนับใหม่ออกมาต้นขั้วมีอยู่ 90,000 แต่บัตรในหีบมีอยู่100,000คำถามคืออันเนี้ยใครผิดผมไม่ได้โทษคนที่มีบัตรงอกขึ้นมาผมโทษกกตก่อนว่าทำไมอยู่ดีๆมันจาก 90,000 แล้วมันมาเป็น100,000ได้ยัง ก ไง กตเป็นกลางจริงหรือเปล่าบัตรที่เพิ่มมาเป็นบัตรของใครไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่กกตปล่อยให้บัตรเพิ่มขึ้นจาก 90,000 เป็น100,000 ใบคำถามเนี่ยผิดที่พรรคการเมืองหรือผิดที่กกตเพราะฉะนั้นที่ออกมาเรียกร้องตอนนี้คือไม่ใช่แพ้ไม่เป็นใช่ไหมแต่เป็นกรณีที่สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้มันมีเคสกกตติดคุกมาแล้วตอนหันคูหาผิดด้านอ่ะ okay. คำถามคือ okay. หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยกกตดูจะแบบว่าฉันจะจัดการเลือกตั้งยังไงก็ได้จ้า okay. ไม่มีใครกล้าว่าอะไรฉันหรอกจ้า okay. จะโกรธยังไงเดี๋ยวฉันแจ้งความจ้า นี่เหรอประเทศที่เราอยากจะให้มันมีอ่ะคุณเต้จะเสริมอะไรในประเด็นนี้ไหมว่าเป็นอย่างนั้นไหมบอกว่าไม่ยอมรับความพ่ายแพ้คือยังไงต้องชนะถ้าชนะกูไม่ตรวจสอบแต่ถ้ากูแพ้กูต้องตรวจใช่ครับเรายืนยันครับว่าการที่พี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเราแน่นอนคือพวกเราเนี่ยทางผมเองเนี่ยครับก็ทำหลักฐานของผมเองแล้วก็ยื่นในฐานะตัวผมเองไม่ใช่ว่าเรามีการปลุกระดมหรือปลุกปั่นอะไรอันนี้ผมยืนยันว่าไม่ใช่มาจากเราแน่นอนแต่ผมก็คิดว่าอย่างที่พี่ท็อปบอกแหละครับนี่เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วที่เขาอยากจะรู้อยากจะทราบว่าสิทธิ์ที่เขาลงเลือกตั้งไปเนี่ยได้รับความโปร่งใสได้รับความเที่ยงตรงชอบธรรมจริงหรือไม่นะครับแล้วผมคิดว่าพี่น้องประชาชนไม่เคยแพ้แล้วก็ไม่มีทางแพ้และผ่านด้วยนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่พี่ท็อปบอกเช่นกันครับผมว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งที่กกตต้องทำให้ชัดต้องทำให้เห็นแล้วก็ออกมาเอาข้อมูลเอาหลักฐานทุกอย่างออกมาตีเลยครับเอามาทำให้เห็นเลยว่าสิ่งที่พวกเราเรียกร้องเนี่ยมันไม่ใช่ความเป็นจริงนะที่บอกว่ากกตไม่โปร่งใสอะไรเงี้ยเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ครับมันสามารถที่จะเอาออกมาเปิดเผยได้เลยแล้วแน่นอนว่ากกตคุณก็จะได้รับความชอบธรรมอยู่แล้วจากพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ยืนยันเลยครับว่าทางผมเองผมก็ทำหลักฐานของผมเนาะแต่เพราะว่ากกตคุณยังไม่สามารถตอบคำถามกับพี่น้องประชาชนได้ครับเลยเกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนต้องโกรธเกรี้ยวแบบนี้อย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปที่คลิปก่อนที่เมื่อสักครู่นี้คุณท็อปพูดใช่ไหมส่งให้ทีมงานของเราส่งไปให้ดูส่งมาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเปิดกันนิดนึงนะครับเปิดคือการนับมันต้องคือแบบงั้นคุณท็อปอธิบายคลิปอีกนิดนึงยังไงนะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่คุณตั้งข้อสังเกตคืออะไรนะคือเอาตามที่หลักฐานที่ผมได้มาเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดก่อน5 โมงเย็นก่อนปิดหีบเหรอที่คนส่งมาแต่ผมบอกว่ามีนาฬิกาไหมถ้าไม่มีนาฬิกาผมก็ยังเชื่อไม่ได้แต่อันนี้คือคำเล่ามาคำอ้างเขาอย่างที่2บนกระดาษไม่มีการขีดบนกระดานใช่ไหมบนกระดานที่เขาเวลานับเอาขานหมายเลข1ถ้ามันเป็นตอนหมายเลข2ถ้าเกิดเป็นการนับตอนท้ายมันมืดแล้วมันดูออกอันนี้มันยังสว่างโร่อยู่เลยมันทำไมถึงไม่มีการเอามาบัตรดีเบอร์แบบตัดเคเบิลไทยปุ๊บเปิดออกมาบัตรอะไรแบบเนี้ยมันทำไมเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ทราบแล้วผมก็รวบรวมหลักฐานพวกนี้อยู่ว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นกี่จุดในเขตผมบ้างโดยที่ผมไม่ได้จะไปเรียกร้องให้มีการนับใหม่เพราะผมมั่นใจว่ากระบวนการต่างๆมันจะนำไปสู่การที่เราต้องหาได้ว่าทำไมการจัดการเลือกตั้งมันถึงไม่สร้างความโปร่งใสให้ประชาชนรับทราบได้ว่าจัดอย่างดีไม่มีพิรุธไม่มีข้อผิดประชาชนตรวจสอบยังไงก็มั่นใจว่าตอบยังไงก็เหมือนกันกกตก็ควรต้องตอบคำถามประชาชนใช่ไหมว่าทำไมปล่อยให้การเลือกตั้งหรือกปน.แต่ละพื้นที่บางที่ทำดีมากบางที่ทำไมทำงานวะแบบเนี้ยเป็นหน้าที่ใครต้องตอบกกตคำถามคือผมเนี่ยถ้าเกิดเห็นเคสแบบนี้คำถามคือผมแพ้ไม่เป็นหรอมันไม่ใช่เรื่องผมแพ้ไม่ใช่ผมชนะเขตนั้นผมชนะหรือผมแพ้ผมยังไม่รู้เลยแต่ผมสงสัยว่ากระบวนการแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าสำหรับการรักษาสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนแยกเป็นเรื่องๆเนาะ
แยกเป็นเรื่องผมเสริมนิดนึงครับจริงๆผมก็มีกรณีแบบนี้เหมือนกันนะครับมีพี่น้องประชาชนเนี่ยส่งหลักฐานมาแบบนี้แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงนับเนาะที่เป็นการนับแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยว่าการกาเนี่ยกาแบบพี่ขานชื่อจริงหรือไม่ครับก็คือเหมือนมาแค่นี้แล้วก็เอาลงมาเลยขานแล้วก็ไปเวลามันก็แบบโอเคใช่หมายเลข392นะครับครับแล้ว โด ก็ ย เอา ที่ ไปเลย ไม่มีการแบบ392ดูแล้วก็อยู่ในสถานที่ปิดด้วย มันต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหม ใช่ครับ ใช่ไหมมันต้องให้ทุกคนเห็นแล้วผู้สังเกตการณ์ก็จะยืน ใช่ ดูเลข แต่ของผมเนี่ยตอนชูเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญก็เป็นสถานที่ปิดด้วยอันนี้ได้ข้อมูลจากผู้ที่ร้องเรียนมานะครับแต่ก็ขออภัยที่ไม่ได้ส่งให้รายการดูเพราะว่าผมได้เอาเรื่องนี้ส่งไปเป็นหลักฐานให้กับทางกกตแล้วก็กลัวว่าเสียใจเอางี้แยกเป็นเรื่องๆนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเลเบลผมเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่นะจะเลเบลผมเป็นส้มเป็นแดงเป็นเขียวเป็นเหลืองอะไรก็แล้วแต่คุณเลเบลมาเลยนะฮะผมเป็นสีรุ้งแล้วกัน แต่ผมกำลังจะบอกว่าเอาหลักการก่อนวันนี้เราพูดถึงหลักการก่อนผมพยายามจะย่อยให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะอาจารย์ความหมายที่คุณท็อปและคุณเต้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยแพ้ไม่แพ้มันอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นคือเขาเห็นถึงความผิดปกติ ที่มันไม่ชอบมาพากลกับการจัดการเลือกตั้งและมันเริ่มต้นจากประชาชนหมายถึงประชาชนประชาบ้านทั่วไปก่อนแล้วมันค่อยเฮ้ยแล้วเราก็เฮ้ยว่ะมันผิดปกตินะมันมีคนส่งคลิปเข้ามานะเป็นแบบเนี้ยเราก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะอาจารย์แล้วทำไมเขาไม่ทำตามขั้นตอนวะแล้วทำไมมานับก่อนที่จะมีการขานอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือความผิดปกติที่เราสงสัยเราก็เลยเฮ้ยมันควรจะมีการนับใหม่หรือเปล่ามันควรจะทำให้โปร่งใสหรือเปล่าในบางเขตในบางหน่วยในบางพื้นที่นี่คือสิ่งที่กำลังเรียกร้องอยู่ครับถูกต้องไหมครับแค่ทำให้มันสิ้นข้อสงสัยว่ากระบวนการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ดีสมกับงบ7,000 ล้านซึ่งมันแยกกันระหว่างว่าแพ้แล้วมาชวนตีแพ้แล้วไม่ยอมรับใช่ครับถูกต้องไหมครับหรือแม้แต่ครั้งชนะแล้วเงียบหรือชนะแล้วก็ยังตั้งข้อสงสัยอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมถูกต้องไหมฮะแยกกันก่อนเนาะไปดูความผิดปกติอันหนึ่งอาจารย์จันทบุรีเขต2ออกการโทษทีกาญจนบุรีเขต2ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันชมครับโทษนะคะอันนี้ไม่ต้องหยิบมานับข้างหน้าหรอคะอันนั้นส่วนข้างหน้าอันนี้พักครับก็คือพักก็ไม่ต้องหรอคือหยิบกันอย่างนี้ได้เลยหยิบแล้วเดี๋ยวผมอ่านชื่อตรงนี้ทีเดียวครับไม่ได้หยิบจากหีบมาขานชื่อทีเดียวหรอคะผมรวมไว้ก่อนครับมันได้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยได้ครับเพราะเป็นเทคนิคของการนับครับเพิ่งเคยเห็นค่ะเพราะที่อื่นเขาไม่ได้ทำอย่างนี้อาจารย์ครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพราะผมไม่เคยอยู่กกต.ผมก็ไม่เคยไปเป็นส่วนหนึ่งของการไปทำงานในตรงนั้นเนาะแต่อาจารย์น่าจะมีความรู้น่าจะให้ความรู้เรามากพอไอ้วิธีการแบบนี้มันยังไงฮะเวลาการนับนี่คือมันต้องเท่าที่ผมเห็นในเมืองนอกเวลาเขาโปร่งก็คือหย่อนเสร็จปุ๊บกล่องอยู่ตรงนั้นก็อยู่อย่างนั้นนะเปิดมาแล้วหยิบแล้วนับเลยอ่ะไม่มีการเคลื่อนย้ายไม่มีการเอาไปรวมไม่มีการเอาไปแยกแล้วก็ไม่อ่ะคือทำยังไงได้ให้มันโปร่งใสที่สุดถูกต้องไหมหลักการง่ายๆเลยลงคะแนนลับแต่นับต้องเปิดเผยแค่นั้นง่ายๆเลยครับหลักการก็คือลงคะแนนลับหมายความว่าเวลาเราลงคะแนนเนี่ยจะไม่มีใครได้รู้นะครับว่าเรากาใครอะไรต่างๆก็อยู่ในคูหาเลือกตั้งนะครับและการลงคะแนนที่ไม่ลับเนี่ยก็เป็นเหตุเคยให้การเลือกตั้งเมื่อปี2549เป็นโมฆะมาแล้วนะเพราะลงคะแนนต้องลับการนับต้องเปิดเผยคืออะไรก็เปิดหีบขึ้นมาชูทีละใบครับบัตรดีบัตรเสียนะแล้วบัตรนี้ลงคะแนนให้ใครข้างหลังก็กาไปอะไรไปแล้วก็สอบทานกันและประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะไปดูได้ในกฎหมายในระเบียบกต.อะไรต่างๆเขียนไว้ชัดเลยนะการเปิดหีบนั้นต้องทำต่อหน้าสาธารณะต่อหน้าประชาชนคือไปแอบเปิดกันอะไรไม่ได้นะต้องเปิดต่อหน้าประชาชนหลังจากปิดการเลือกตั้งแล้วเปิดหีบเนี่ยต้องทำต่อหน้าประชาชนแล้วก็มีข้อกำหนดอะไรมากมายเลยในระเบียบในกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่ากรรมการจำหน่วยเลือกตั้งห้ามไปแก้ไขบัตรห้ามไปเปลี่ยนแปลงห้ามเอาบัตรเข้าบัตรออกอะไรต้องเขียนไว้อย่างละเอียดเลยนะครับถ้าทำตามขั้นตอนเหล่านี้มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็เอาความตะกะธรรมดาของคนประชาชนทั่วไปเนาะนึกออกไหมฮะคือคุณทำยังไงได้ให้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เกิดข้อคอรหาว่าเฮ้ยมุกมิบหรือหมกเม็ดอะไรหรือเปล่าเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งก่อนเนาะมันต้องโปร่งใสก็คือกล่องเวลาเขาตั้งเขาหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลานับคุณก็เปิดนั้นแล้วก็ยืนตรงนั้นเลยประชาชนก็ดูเลยแล้วก็หยิบเลยใช่ครับหมายเลข2บัตรดีนะคะ
เอาเขียน ครับ กา ให้ดีผม ปึ๊บ คิดว่ามีกล้องวงจร ครับ ปิดแบบของกกตมาเปิด แต่ เผย อันนี้เขาบอกเป็นเทคนิคเอาไปรวมกัน แล้วผมถามนิดหนึ่งฮะเอาไปรวมกันเนี่ย แล้วคุณมีอะไรการันตีนะครับระหว่างรวมกันนะคุณไม่ยัดอะไรเข้าไปอะผมไม่รู้นะหรือดึงอะไรออกอะผมไม่รู้ไง ครับ นึกออกป่ะ ครับ มันก็เลยมีข้อสงสัยไงพอมันมีข้อสงสัยเสร็จปุ๊บมันไม่สิ้นข้อสงสัยนั่นแหละคือปัญหาที่มันเกิดอยู่ตอนนี้ ครับ แม้แต่น้องโบพื้นที่ราชบุรีเขาบอกว่านับก็นับแบบนี้นับเรายังไม่รู้เลยเขานับอะไรใช่ไหมไม่ให้ดูเหรอหยิบขึ้นมาเห็นกันเองแล้วอ้าวแล้วไม่มีคนแบบเฮ้ยพี่เบอร์ขอดูหน่อยไม่มีเหรอออกเป็นญาติกันหมดเลยเหรอ ไม่อยากจะทักท้วงเพราะว่ากปนหรือคนตรงนั้นน่ะก็คนรู้จักกันทั้งนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีของเราทั้งนั้น แล้วพอไปทักท้วงเป็นคนข้างนอกไปผมส่งทีมงานไปเขาบอกว่าเฮ้ยมาจากไหนมาสร้างความวุ่นวาย เฮ้ย แล้วทีมงานผมท้วงมีอยู่เขตหนึ่งระหว่างกำลังนับเนี่ยเขาก็คือกั้นกระดานขีดคะแนนไว้ไกลมากเป็นบนเวทีแล้วก็ขานอยู่ข้างหน้าเสียงก็ไปถึงตรงนั้นแล้วก็ขีดซึ่งไม่รู้ขีดตรงไหมมองไม่เห็น แล้วพอท้วงไปก็มีสทคนหนึ่งเดินขึ้นไปบนกระดานสทไม่ได้เป็นกปนนะแล้วคนของผมก็ท้วงว่าเอ้ยทำไมสทขึ้นไปบนนั้นได้ล่ะเขาก็ถึงจะยอมลงมา แล้วเขาก็โดนแบบไปโทรเรียกปลัดโทรเรียกอะไรลงมาบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ทำไมถึงเข้ามาคัดค้านสร้างความวุ่นวายกปนเขากลับบ้านไม่ได้มันกลายเป็นอย่างนั้นน่ะคือการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีเรื่องที่จนเรางงว่าไม่น่าจะพลาดได้ขนาดนี้มั้งแล้วมันมีกี่เคสที่พวกผมไม่หาไปดูให้เห็นไม่ทันน่ะแล้วเมื่อประชาชนเห็นด้วยตาแล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องการปกป้องสิทธิ์ของเขามันอาจจะเป็นแค่2 ขีดนะแต่4 ปีเขาได้ทำครั้งหนึ่งเพื่อจะบอกว่าเขาต้องการอะไรสำหรับประเทศนี้แต่คนที่กำกับกติกาเนี้ยทำไมทำให้การขีด2 ขีดนี้ของประชาชน1 คนมันดูไม่โปร่งใสได้ขนาดนี้ ถ้าถามผมตอบแบบชาวบ้านคือกูไม่รู้ว่าทำไม กกตเขายอมออกรายการบ้างไหมพี่ทินกกตเขายอมออกรายการบ้างไหม เอางี้ปะล่ะเรียนเชิญมาเหอะจริงๆเดี๋ยวทีมงานของเราทำทุกวิถีทางเรียนเชิญมาท่านเชิญท่านมานะฮะจะเป็นท่านวันนี้เนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดคือกกตเนี่ยต้องออกมาให้ข่าวมาชี้แจงสังคมบ้างนะครับคือก่อนหน้าปี 60 เนี่ยโครงสร้างกกตนั้นก็จะมี5 เสือกกตนะแล้วก็5 เสือเนี่ยเขาจะดูแต่ละด้านเนาะแบ่งกันดูและสำนักงานก็เป็นฝ่ายสนับสนุนแต่ว่าพอหลังจากปี 60 เนี่ยกฎหมายใหม่เนี่ยก็คือว่าจะให้กรรมการนั้นเป็นบอร์ดนโยบายนะครับแต่คนที่ทำหน้าที่ในภาคปฏิบัติเนี่ยคือเลขานะกับสำนักงานนะแต่อย่างไรก็ดีนะวันนี้ส่วนใหญ่เราจะเลขารองเลขาเห็นเลขาจนหลายคนคิดว่าเป็นประธานกกตไม่ใช่ท่านยังเป็นน้าแหวงยังเป็นเลขานะครับท่านไม่ใช่ประธานนะเพราะนั้นเนี่ยประธานหรือกรรมการไหนก็ดีก็ออกมาให้ข่าวมาชี้แจงพูดคุยกับสังคมบ้างตามสมควรนะแม้ว่าท่านจะดูระดับนโยบายเถอะซึ่งตรงเนี้ยมันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนนะครับใครเขามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็ตอบก็ชี้แจงนะครับอธิบายไปนะเอาหลักฐานข้อเท็จจริงมาให้ประชาชนดูนะว่ามันไม่ได้เป็นจริงตามนี้นะหรืออะไรถ้าพบจริงแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงดำเนินการทางกฎหมายต่อแล้วทุกอย่างมันไปได้นะคือต้องถามอาจารย์อย่างนี้ผมขออนุญาตถามอาจารย์อย่างนี้กกตถือเป็นบุคคลสาธารณะหรือไม่อันนี้ข้อแรกข้อที่2ในฐานะองค์กรที่รับภาษีประชาชนเป็นเงินเดือนมีรถประจำตำแหน่งเป็นของตัวเองคุณทำหน้าที่ยึดโยงกับผลประโยชน์ประชาชนตามหน้าที่ที่ยึดโยงกับรัฐธรรมนูญคุณควรจะอธิบายว่าคุณทำงานอย่างเต็มที่พร้อมหลักฐานว่าคุณมอบนโยบายต่อการจัดการเลือกตั้งอย่างไรต่อประชาชนเพื่อคลายข้อสงสัยใช่หรือไม่ข้อ3เมื่อประชาชนพยายามจะเข้าไปถามแล้วถามไม่ได้สื่อมวลชนพยายามจะเชิญท่านมาถามการที่ท่านหลีกเลี่ยงไม่ยอมมาตอบประชาชนว่าท่านจัดการเลือกตั้งเป็นอย่างดีไม่มีข้อผิดพลาดเนี่ยทำไมท่านไม่ออกมาพูดผมว่าประชาชนทุกคนในฐานะเจ้าของภาษีมีสิทธิ์ตั้งคำถามพวกผมเป็นนักการเมืองโดนถามกันเละเทะไม่เห็นเป็นไรเลยงั้นผมถามนิดนึงต่อเนื่องเลยนะไม่ได้กวนนะทำไมไม่คัดค้านหรือทำไมไม่ท้วงติงตั้งแต่ที่เขานับตั้งแต่ตอนนั้นเลยล่ะก็ทวงแล้วผมบอกแล้วเกิดอะไรขึ้นก็บอกว่าพวกผมมาสร้างความวุ่นวายตอบไปแล้วตะกี้เลยแล้วก็เรื่องอาสาสมัครนะคือเราทางผมเองเนี่ยครับก็อยากได้อาสาสมัครครบทุกหน่วยอยู่แล้วละครับเพราะว่าก็ทราบดีครับหลังจากผ่านการเลือกตั้งหลายครั้งนะว่าไอ้ความน่ากังวลเนี่ยมันจะอยู่ที่ช่วงนับคะแนนนี่แหละเราก็อยากได้นะแต่ก็เข้าใจดีครับว่าการหาอาสาสมัครเนี่ยที่มาเฝ้าหน่วยตลอดรวมถึงเฝ้าตอนนับคะแนนเนี่ยมันค่อนข้างยากมากนะแล้วมันก็เห็นใจทุกคนนะครับแต่นี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลเนาะ
ว่าทำไมต้องมาเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงอาจจะไม่มีโอกาสไปท้วงติงที่หน้าหน่วย หรือตอนที่เกิดความผิดพลาดได้ มีอีกเคสหนึ่งมีคนที่เขาไปถ่ายวิดีโอตอนที่กำลังนับคะแนนเขตหนึ่งของผมเหมือนกันปรากฏว่าเขตนั้นเนี่ยพอเขาถ่ายวิดีโอแล้วก็เหมือนเดินเข้าไปเหมือนจะเพื่อจะไปดูบอร์ดให้ใกล้ขึ้นเพราะไม่มีเชือกกั้นซึ่งไม่มีได้ยังไงกปนเขาก็เหมือนเห็นคลิปนี้ที่เขาประชาชนคนนี้โพสต์ในโซเชียลมีเดียว่ามีการนับคะแนนแบบนี้เขาขู่ว่าจะฟ้องพรบคอมประชาชนคนนี้ทางที่เขาไม่ได้พูดอะไรเขาแค่ถ่ายคลิปอะแล้วเขาก็ทักมาถามว่าเขาจะโดนกปนฟ้องข้อหาไปถ่ายคลิปแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ทะเลาะอะไรกปนเลยนะเหมือนประมาณว่าเขาไม่กั้นเชือกแล้วพอเข้าไปโดนห้ามว่าห้ามเข้าแต่ทำไมไม่กั้นเชือกล่ะแล้วเขาก็ขู่มาให้ลบแต่ประชาชนเขาปรึกษามาทางผมก็บอกว่ามันจะฟ้องข้อหาอะไรเหรอผมก็คุยรายละเอียดกันถามว่าอันนี้ผมควรจะให้คำแนะนำกับประชาชนที่โดนกปนขู่ฟ้องไหมมันต้องถามคำถามแรกว่ากปนมาขู่ฟ้องประชาชนทำไมไม่ทำให้มันโปร่งใสแต่แรกอะไรพวกนี้มันมีแบบนี้อยู่กับผมเทียบเลยไงถ้าฟ้องบนพื้นฐานข้อเท็จจริงว่ามีการกระทำความผิดจริงชัดเจนจริงผมว่าไปฟ้องมันก็รักษาสิทธิ์อันนี้คือเราตรงแฟร์กันเนาะ เข้าใจกันเนาะแต่ถ้าแบบเนี้ย ฟ้องข้อหาอะไรวะผมยังงงนึกออกป่ะคือถ้าสมมติคือเขาบุกเข้าไปแล้วก็ไปแบบไปเปิดหีบฉีดบัตรเลือกตั้งอันนี้มันน่าโดนฟ้องน่าโดนอยู่ผมเสริมนะครับเรื่องของเนี่ยการโดยเฉพาะเรื่องของการถ่ายในช่วงนับคะแนนเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นมาตรฐานที่ไม่เคยถูกกำหนดอย่างชัดเจนสักทีทุกการเลือกตั้งที่ผ่านมาใช่ไหมเราจะเห็นอยู่ตลอดบางที่ไปถ่ายได้ไลฟ์สดได้ใช่ไหมครับบางที่เนี่ยอย่างปีนี้ก็เจอนะครับที่มีคลิปมีเหมือนกปนนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในหน่วยนั้นเนี่ยมาบอกว่าห้ามถ่ายหรือถ่ายไม่ได้เงี้ยหรือบางทีก็ถูกขู่ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยจะถูกฟ้องแบบนั้นแบบนี้การถ่ายหรือการไลฟ์สดเนี่ยมันผิดนะนู่นนั่นนี่เนี่ยผมคิดว่าเป็นมาตรฐานที่ไม่เคยถูกกำหนดอย่างเข้มข้นเนาะจากกกต.นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าการอบรมเพราะเข้าใจว่ากปน.หลายๆท่านเนี่ยก่อนหน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะได้รับการอบรมจากทางกกต.นะครับก็ไม่รู้ว่ากกต.เนี่ยให้ความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนคือกลไกอันหนึ่งที่น่าเสียดายที่เราไม่เห็นการพูดถึงเท่าไหร่คือผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับอันที่จริงเนี่ยกปน.เนี่ยก็อย่างที่หลายท่านบอกมาคือเขาก็เป็นผู้คนซึ่งอาจจะเป็นคนที่อาสามาบ้างอะไรบ้างต่างๆเหล่านี้นะครับและหลายคนไม่ได้ทำงานอยู่กับกกต.เพราะนั้นเนี่ยการไปเทรนนิ่งเอาละอาจจะเขาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนี่ก็เป็นเรื่องปกติหรือความอ่อนล้าในการทำงาน human error เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับแต่ครั้งนี้กลไกที่จะมาเสริมตรงนี้คือผู้ตรวจการเลือกตั้งซึ่งมีมาตั้งแต่การเลือกตั้งปี62 66 69นะครับเรายังไม่ได้ยินบทบาทที่เด่นชัดเลยแล้วผู้ตรวจการเลือกตั้งนั้นเนี่ยจะมาช่วยเสริมคือไปช่วยดูว่ามีการทุจริตอะไรตรงไหนไหมหรือให้คำแนะนำช่วยกันกับกปน.นะตรงนี้มันต้องเป็นกลไกที่มาหนุนเสริมกันนะครับการที่เกิดกกต.เกิดขึ้นเนี่ยจากรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยก็เพราะว่าเราอยากจะดึงการเลือกตั้งนั้นออกมาจากกระทรวงมหาดไทยเพราะเราต้องการความเป็นอิสระเราต้องการเรื่องประสิทธิภาพที่ไม่ได้ยึดอยู่กับเรื่องความเป็นระบบราชการนะแต่ครั้นี้พอเกิดกต.เกิดขึ้นยิ่งในระยะหลังเนี่ยกระบวนการสรรหาในรูปสเปกเทพนะต้องเอาข้าราชการประจำอธิบดีอะไรมาจนสุดท้ายกลายเป็นองค์กรเหมือนราชการอ่ะแล้วก็ขยายฐานออกไปนะเหมือนกระทรวงเลือกตั้งองค์กรอิสระอื่นก็เป็นงี้นะครับกระทรวงปราบทุจริตอะไรเนี่ยก็เหมือนกันในกระทรวงเลือกตั้งก็ไปมีสำนักงานกต.จังหวัดขยายอาณาเขตตัวเองออกไปยังภูมิภาคนะแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นวิธีทำงานเนี่ยมันก็ไม่ได้เชิงรุกเนี่ยเราก็ได้ยินว่าอยากจะอะไรต้องมาร้องก่อนอันนี้คือไม่ได้เลยต้องทำงานเชิงรุกให้มากขึ้นนะครับหลายคนบอกด้วยซ้ำไปบอกถ้าอยากจะรู้เรื่องซื้อเสียงเรื่องอะไรเนี่ยไปสภากาแฟในชุมชนนั้นนั่นน่ะหน่วยข่าวกองอย่างนั้นหรือไม่ก็ดูคลิปนี้หรือไม่ดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปสืบต่อว่าจริงไม่จริงไปสืบต่อทีมงานอันนี้คือเป็นคลิปที่เขาอ้างว่ามีการซื้อเสียงกันถูกต้องไหมฮะโอเคเปิดเลยไหมเปิดเลยครับถ้าน้อยเห็นที่อื่นเขาบอกพันที่ไหนได้เราบอกได้หรือนาเขาบอกเป็นพันจริงป่ะจริงก็รุ่นน้องได้ไอ้นั่นพวกผู้ช่วยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยถ้าพวกผู้ช่วยได้1,000แต่ถ้าประชาชนได้500เท่ากันไม่โกหกไม่หลอกได้อย่าเล่นลูกสาวกลับมาเลยใช่ป่ะกลับมาแล้วเบอร์แต่พักถ้าไม่ชอบพักอะไรก็ช่วยนะแต่ถ้าเราชอบพักอื่นก็ไม่ได้ว่าไม่บังคับแต่เบอร์เราขอครับเบอร์ขอนะใบสีเขียวใบสีเขียวขอเบอร์ผมมารู้อยู่ขอบคุณนะมามีอะไรว่าหน้าหรือเปล่าขอบคุณนะ
ถ้าไม่ชอบพักนั้นก็มาเลือกพักเรานะ แต่ถ้าพักไหนก็โอเคเขาบอกอยุธยานี่อันเนี้ย ครับผม อยุธยานี่เขตไหนนะ ครับ ใจนะครับ ก็ต้องไปยืนยันอีกทีนึงว่าจริงเท็จแค่ไหนอะไรยังไง ประเด็นคือเขาก็บอกตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ ผมเสริมนะอย่างที่เมื่อวานพรรคประชาชนแถลงข่าวนะครับก็ตอนนี้เนี่ยพรรคประชาชนกำลังดำเนินการเรื่องของอยุธยาเขต2นะครับหรือว่าเขตพี่ปูชลินนะครับสสเดิมของเราครับว่าตอนนี้มีหลักฐานชัดเจนเช่นกันว่ามีการซื้อเสียงเกิดขึ้นเนาะเกิดการถ่ายคลิปเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะดำเนินคดีทั้งผมเองจริงๆก็บอกตามตรงว่าก็มีเช่นกันนะครับก็เตรียมหลักฐานอยู่เช่นกัน ก็พยายามจะร้องกับกกต.แต่เนี่ยก็กลับมาคำถามเดิมเหมือนเดิมครับว่ากกต.จะทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้างนะเพราะว่าอย่างที่เมื่อวานพรรคประชาชนเราแถลงข่าวเนาะเราก็เคยร้องเรียนไปเหมือนกันในช่วงที่มีการเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเขต1นะครับแต่จนถึงวันนี้แล้วได้สสใหม่แล้วพรรคประชาชนชนะที่นั่นแล้วเรื่องร้องเรียนหรือการดำเนินคดีต่างๆเนี่ยก็ยังเงียบหายไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องตามกันจริงๆมีหลักฐานเยอะนะครับโดยเฉพาะน่าจะในอยุธยานะก็ส่งมาหาผมเยอะเหมือนกันนะหลักฐานพวกนี้ หลักฐานคลิปเสียงอาจจะยังไม่พอเขตผมแต่ไม่ใช่การเลือกตั้งสสระหว่างที่กำลังเลือกตั้งเนี่ยมันมีการเลือกตั้งอบตพรรคผมส่งในเขตผมแล้วมันมีเคสหนึ่งคลิปอาจจะยังไม่พออันนี้เบของผมเนี่ยมีการอาสาสมัครที่ไม่ใช่ผมนะผมมันไม่รู้เรื่องมันรู้เรื่องจากสื่อคนที่เขาไปติดตามเคสนี้อยู่เขาจับตาอยู่ว่าได้ข่าวว่าวันนี้จะมีเงินออกครับเขาก็พาตำรวจไปแล้วก็ซุ่มปรากฏว่าเป้าหมายมาเนี่ยก็ลงมาปฏิบัติภารกิจของเขาคือเอาเงินมาให้ชาวบ้านบังเอิญในคนเอาเงินมาให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้สมัครมีโพยรายชื่อมีถุงซองเงินโดนตำรวจจับตรงนั้นเลยพร้อมคลิปวิดีโอเรื่องยังไม่ถึงไหนเลยต้องการอะไรอีกกับกกต.คืนนั้นจับกลางวันแสกๆกว่ากกต.จะมาโคตรดึกเลยคดีถึงไหนเราไม่รู้เลือกตั้งจบไปแล้วด้วยอันเนี้ยคือคำถามคือมันตั้งข้อสงสัยได้ไหมว่าเคสการเลือกตั้งเนี่ยถ้ากกต.ไม่ฟังก์ชันจริงๆภายใต้งบประมาณและบทบาทหน้าที่เราจะทำอย่างไรให้การเลือกตั้งเป็นที่เชื่อใจของพี่น้องประชาชนนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุหรือเปล่าที่คนไม่ออกมาเลือกตั้งเพราะรู้ว่าออกไปก็เป็นก็เท่านั้นไงหรอซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันควรเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมเสริมนิดหนึ่งผมคิดว่าเนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งหรือเปล่านะครับที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่โอเคก็ยอมรับได้แล้วแหละเพราะว่าหมายถึงว่าไม่มีใครถูกลงโทษเลยไม่เคยมีใครได้รับความผิดจากตรงนี้เลยถึงแม้ว่าทุกคนรู้กันตลอดว่าในชุมชนนั้นชุมชนนี้มีการซื้อเสียงแต่กลายเป็นว่ากกต.เองไม่เคยทำให้การซื้อเสียงนั้นมันกลายเป็นเรื่องผิดบาปในสังคมไม่เคยมีใครถูกลงโทษจนสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนกับหมดหวังหมดหวังว่าถึงแม้ฉันจะเก็บหลักฐานเยอะแยะแค่ไหนมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายกกต.ก็คงไม่ทำอะไรดีฉันก็คงก็ปล่อยไปแล้วกันยังไงก็ไม่โดนจับอยู่ดีนะครับแต่ผมต้องยืนยันนะว่าจริงๆแล้วการเรื่องของหลักฐานการซื้อเสียงนะครับจริงๆแล้วกกต.ผมคุยกับกกต.เนาะกกต.ก็บอกกันนะครับว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานแบบที่เห็นชัดเจนว่ามีการแจกเงินหรือว่าต้องมีผู้สมัครเป็นคนแจกอะไรแบบนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับเพียงแค่มีพยานที่มากพอแล้วสรุปสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วกกต.สรุปเนื้อหาแล้วก็มีความน่าเชื่อถือว่าพยานเหล่านี้พูดความจริงเนี่ยจริงๆก็สามารถที่จะเอาผิดได้หรือว่ากกต.สามารถทำงานเชิงลุกต่อไปได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยกกต.มันไม่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างเข้มข้นจริงจังครับเขาบอกว่าเตรียมเงินยังไม่ผิดนะเพราะยังไม่ได้จ่ายตังค์ในกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยเตรียมผิดแล้วครับผิดครับเตรียมผิดแล้วครับในกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับโอเคคุณผู้ชมครับมันมีโพสต์อันนึงนะฮะที่โพสต์เมื่อประมาณสักชั่วโมงที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นโพสต์ที่อยากจะชวนคุยกันนิดนึงสั้นๆนะครับแต่ว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นโพสต์ของคุณธนรัตน์นะขออนุญาตท่านนะครับอันนี้น่าจะเปิดเป็น Public ใช่ไหมโอเคเขียนว่าทำไมบัตรเลือกตั้งสีชมพูถึงต้องมีบาร์โค้ดด้วยเหรอครับสแกนดูจะพบกับข้อมูลเป็น A ตามด้วยเลข8ตัวเช่น A 1 2 3 4 5 6 7 8เป็นต้นซึ่งมีรูปแบบคล้ายคลึงกับบัตรเลือกตั้ง ที่ปรากฏบนต้นขั้วเป็นอย่างมากนะครับซึ่งถ้าใช้เลขบัตรเลือกตั้งจริงจะใช้เชื่อมโยงได้ว่าบัตรใบนี้ลงคะแนนโดยผู้ใดเนื่องจากต้นขั้วมีลำดับมีลำดับที่ของผู้มาใช้สิทธิ์ระบุเอาไว้ด้วยซึ่งอาจถือเป็นการละเมิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังนี้มาตรา 92
ใช้ถ้อยคำว่าโดยตรงและลับมาตรา 93 บังคับให้พับบัตรเพื่อไม่ให้ผู้อื่นทราบว่าลงคะแนนอย่างไรมาตรา 96 ห้ามทำเครื่องหมายที่ทำให้สังเกตได้บนบัตรเลือกตั้งในอดีตนะครับปี 2549 ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนื่องจากมีการจัดวางคูหาที่ทำให้การลงคะแนนไม่เป็นความลับซึ่งขัดต่อหลักการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญโดยเหตุเกิดหน่วยเลือกตั้งเดียวแต่ต้องเลือกตั้งใหม่ทั่วประเทศคุณผู้ชมครับนี่คือโพสต์ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าไอ้บาร์โค้ดตรงเนี้ยมันจะเข้าข้อมาตราต่างๆที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าและมีคนคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเพื่อนส่งมาเพิ่มฮะว่าสแกนและเชื่อมโยงดูแล้ว QR Code คือการเข้ารหัสเล่มที่กับเลขที่รวมกันส่วนบาร์โค้ดคือเลขที่ไม่ใช่เล่มที่แสดงว่าสามารถใช้ระบุกับต้นขั้วจนไปถึงตัวตนได้ชัดเจนฮะฝากช่วยลองรีเช็คกันต่อว่าได้ข้อสรุปประมาณนี้เหมือนกันไหมนะครับโอ้งั้นก็ต้องรอดูศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้เลยดิครับอาจารย์คิดยังไงครับก็ต้องไปดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหตุที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่เป็นไปโดยลับจริงไหมนี่ไงเขากำลังจะบอกว่าสามารถที่จะดูตัวตนได้จากบาร์โค้ดนี่ก็ต้องไปดูแต่คราวนี้ถามว่ากต.จะสั่งให้การเลือกตั้งทั้งหมดเป็นโมฆะได้ไหมเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจที่กต.ทำได้สิ่งที่กต.จะทำได้นั้นเนี่ยคือการสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งนั้นๆนะครับหรือมีการนับคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งนั้นๆหรือนับคะแนนใหม่ในเขตเลือกตั้งนั้นๆนะแต่จะสั่งทั้งหมดทั้งประเทศโมฆะเหมือนปี 49 เนี่ยอันนั้นต้องมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ครับซึ่งประเด็นนี้จะมีโอกาสหรือเปล่าที่คนจะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นไปได้นะครับคือการร้องศาลรัฐธรรมนูญก็ทำได้ทั้งการร้องโดยประชาชนก็ได้นะครับหรือร้องโดยบรรดาองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้นะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นได้หมดแต่ถ้าร้องโดยประชาชนก็ขั้นตอนอะไรก็อาจจะเยอะกว่านะครับเพราะต้องไปผ่านอัยการสูงสุดอะไรต่ออะไรด้วยแต่ว่าถ้ายื่นโดยองค์กรอิสระต่างๆนั้นเนี่ยก็อาจจะรวดเร็วกว่าเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้แหละครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหลักฐานมันอย่างไรแล้วมันเชื่อมโยงกันได้จริงไหมบาร์โค้ดที่มีการกล่าวอ้างเนี่ยโอเคครับทีมงานครับมีคลิปซื้อเสียงอีกอันนึงใช่ไหมฮะอ๋อกำลังทำอยู่ใช่ไหมผมขอเสริมนิดนึงเรื่องนี้นะครับจริงๆผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอดีมีผู้ร้องเรียนผมมาเหมือนกันว่าคือไม่ใช่การเลือกตั้งสสนะครับแต่ว่าเขาเพิ่งร้องเรียนมาว่าเป็นการเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมาเขาร้องเรียนกับผมมาว่ามีหัวคะแนนที่มาให้เงินเขาครับเขารู้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยคนในบ้านนี้กาบัตรเสียไปเลยทำให้ครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้รับเงินในการซื้อเสียงครับเขาก็ถามผมผู้ที่ร้องเรียนผมเนาะเขาก็ถามผมว่าเขารู้ได้ไงทำไมถึงรู้ผมก็ไม่แน่ใจว่ารู้ได้ไงตอนแรกผมคาดว่าพอเป็นอบต.นะคนใช้สิทธิ์ค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับในพื้นที่ก็น่าจะทราบกันดีหรือว่าโอเคอาจจะมีการแอบทำเครื่องหมายหรือเปล่าอะไรไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้มีคนให้ข้อมูลผมมานะครับว่ารู้เลยว่าคนนี้บัตรใครทำครั้งที่แล้วทำอย่างนี้บ้านนี้ทำบัตรเสียกี่ใบนะครับทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้หัวคะแนนมาเตือนเลยว่าอย่าทำบัตรเสียนะประมาณนี้ครับก็เพิ่งทราบเหมือนกันจากบาร์โค้ดตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมก็ประเด็นนี้น่าสนใจคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะพี่ตินพอมันออกเข้าไปสู่เขตที่ผมเรียกว่าต่างจังหวัดบริเวณพื้นที่ต่างจังหวัดที่ยังคงมีระบบหัวคะแนนเหนียวแน่นอยู่เนี่ยคนเขารู้จักหน้าค่าตากันหมดหัวคะแนนเหล่านี้เนี่ยรอบปี66เนี่ยเขาใช้การจดโพย200ชื่อเพื่อจะได้กำกับได้ว่าโพย200ชื่อเนี่ยเสียงมาดิฟไม่เกิน 30%จะทำให้การคำนวณคะแนนก่อนที่เข้าคูหาเนี่ยคนที่จดชื่อได้จำนวนสมมติจดไป 40,000 ชื่อมันจะต้องได้ 30,000 กว่าคะแนนเป็นต้นปรากฏว่าเหตุการณ์ตอนปี66เนี่ยหัวคะแนนจดชื่อไปเนี่ยแล้วมันดิฟเยอะมากเพราะว่าเจอพลังหัวคะแนนธรรมชาติเบียดคะแนนออกมาขอพ่อแม่สำเร็จพ่อแม่ต้องพึ่งลูกหลานสิ่งที่ตามมาคือรอบนี้หัวคะแนนธรรมชาติเขาใช้ระบบใหม่เรียกว่าแกนหมุนเนี่ยจะย่อยโพยเหลือ30โพยต่อ1หัว30โพยหรือ10โพย10ชื่อต่อ1โพยหรือ30ชื่อต่อ1โพยเพื่อรวมกันออกมาแล้วรู้ว่าชื่อจดมาไม่ซ้ำพอชื่อจดมาไม่ซ้ำเนี่ยมันทำให้รู้คะแนนล่วงหน้าก่อนเลยว่าโพยทั้งหมดที่มีอยู่1,000 กว่าใบ 2,000 กว่าใบเนี่ยมันนำไปสู่คะแนนโดยประมาณเท่าไหร่แล้วก็รู้ด้วยว่าใครจะไม่มาหรือใครที่จดชื่อแล้วไม่มาต้องไปตามที่ไหนเพราะข้อมูลมันยิงตรงจากทะเบียนราษฎร์เพิ่งผ่านการซ้อมใหญ่มาตอนเลือกตั้งอบต.ทำไมจะไม่รู้ล่ะดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันนิ่งของหัวคะแนนครั้งนี้เนี่ยมันเลยทำงานอย่างทรงประสิทธิภาพมากผ่านการเลือกตั้งที่เพิ่งผ่านไปแบบแล้วมาสู่การเลือกตั้งใหญ่นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยระบบหัวคะแนนมันถึงได้ยืนระยะ
แป๊บเดียวรู้เลยว่าต้องใช้ฟังก์ชันไหนที่มันจะนำมาสู่คะแนนเท่าไหร่อันเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วรู้ได้ว่าบ้านเนี้ยมีอยู่7คนอยู่ในบ้าน5อยู่กรุงเทพ2คนนี้มาเปล่าไปถามเรียบร้อยแล้วมันเลยเกิดข้อผิดพลาดที่กกตและกบนอาจจะแบบอ้าวคนที่บอกว่าจะไม่มาเหรอแล้วคนที่บอกว่าจะมาทำไมไม่มาอันเนี้ยเล่าให้ฟังได้แกนหมุนหัวคะแนนนำโพยแกนหมุนได้เท่าไหร่เนี่ยผมก็รู้แกนหมุนได้ 20,000 หัวคะแนนได้มาประมาณ 200,000 บ้านรวมชื่อได้อีกราคาหนึ่งลงไปถึงชาวบ้านเท่าไหร่รู้แต่อย่าทำมาหลักฐานนะเพราะว่าคนให้ข้อมูลผมเขาก็เสี่ยงมากเพราะเขาถูกคัดออกมาจากการจดชื่อเนี่ยมันเลยทำงานได้อย่างทรงประสิทธิภาพแล้วคนเหล่านี้ไม่ใช่คนเลวอะไรเขาคือคนในชุมชนที่เห็นหน้าค่าตากันตลอดขอถังขยะก็ได้ขอไฟก็เดินหน้าเขาคือระบบอุปถัมภ์ผมไม่โทษชาวบ้านเรื่องซื้อเสียงเนี่ยมันยอดภูเขาน้ำแข็งที่เราคุยกันมาเนี่ยความจริงคือภายใต้ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันคือรากของระบบอุปถัมภ์ที่มันก้อนใหญ่มากๆเขาอยู่กันมาอย่างยาวนานลูกพี่เขาช่วยเขาได้และใครจะมาช่วยพวกเขาแทนลูกพี่เขาไม่ได้จนกว่านโยบายจะเดลิเวอร์ลงไปจนความเจริญมันลงไปโดยไม่ต้องแย่งชิงงบประมาณหรือทำตัวเป็นเขื่อนกั้นงบประมาณและอำนาจรัฐที่จะสร้างความเจริญให้ประชาชนเนี่ยระบบนี้มันก็ยังคงอยู่ดังนั้นมันก็คือไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนเราชนะและทำนโยบายได้ก่อนแต่ก็ต้องถูกขวางโดยคนที่ถือครองประโยชน์ตรงนี้ในแต่ละชุมชนไปก่อนเรื่องนี้คือระบบหัวคะแนนที่ผมกำลังเขียนสรุปถอดบทเรียนอยู่ขอบคุณนะครับคุณสมเกียรตินะที่โดเนทเข้ามานะครับเนื้อหาดีแค่น่าจะมีกกตกปนมาร่วมด้วยนะครับเพราะตอนนี้เหมือนฟังความข้างเดียวใช่แล้วครับคุณสมเกียรติ คุณพูดถูกครับน่าจะมีกกตและกปนเราพยายามอยู่นะฮะเดี๋ยวโอกาสน่าจะพยายามให้ดีกว่านี้นะครับขอบคุณนะครับคุณโยริเหรอทำไมกกตไม่ไปชี้แจงล่ะไหนคุณโยริโดเนทเข้ามานั่นอ๋อนี่บ้านผมหัว200กาเขียวมีขอบคุณนะที่โดเนทเข้ามานะครับขอบคุณมากครับมีอีกบ้านผม200ใช้บัตรประจำตัว receive money คุณโยริหมายถึงบัตรประชาชนป่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ผมใช้บัตรประชาชนเล่าได้ป่ะว่าเรื่องนี้ คืออย่างนี้ บัตรประชาชน1 ใบทำอะไรได้บ้างเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ได้ใช่ไหมการไปขอเก็บบัตรประชาชนครั้งนี้เนี่ยผมตั้งข้อสงสัยว่ามีการเนียนไปขอบัตรประชาชนโดยพวก call center คนเราอยู่ดีๆจะเอาเงิน500ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ทำไมล่ะบัตรประชาชนเอาไปเปิดบัญชีม้าแล้วข้อมูลส่วนตัวหลุดต่อไปเขาโทรกลับมาถอนทุนได้ด้วยเงิน500นะหรือต่อไปถ้าเกิดคดีม้ามันเกิดขึ้นทั่วประเทศบัญชีม้าเกิดขึ้นทั่วประเทศเพราะข้อมูลบัตรประชาชนมันถูกเอาไปเปิดบัญชีออนไลน์แล้วเป็นที่ฟ้องเงินคำถามคือเรื่องนี้เนี่ยแทบไม่ต้องมีการลงทุนเลยนะเพราะทุนมาจากที่ไหนล่ะมาจากพวก call center อันนี้เท่าที่ผมเคยได้ยินมาระหว่างที่ผมเป็นประธานอนุ call center นะแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวหลุดออกไปถึงชายแดนหลังจากนั้นเนี่ยคดีบัญชีม้าฟ้องเงินจะไหลเข้ามาคำถามคือครั้งนี้ใครทำสถิติได้บ้างว่ากระบวนการเก็บบัตรประชาชนเกิดขึ้นกี่พื้นที่โดยคนกี่คนถูกเก็บบัตรประชาชนและเกิดบัญชีม้าคดีบัญชีม้าและฟ้องเงินเกิดขึ้นหลังจากนี้กี่คดีผมว่าตรงนี้น่าทำติดตามต่อรอติดตามกันต่ออยากฝากให้ท่านที่รับชมอยู่ด้วยนะครับก็ถ้าสมมุติว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่ท่านใดที่ถูกเอาบัตรประชาชนเก็บไปนะครับจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากให้ลองไปตรวจสอบด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันมีโอกาสไปกลายเป็นบัญชีม้าหรือเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าผลกระทบตามมาจากแก๊ง call center เนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสก็อยากให้ทุกท่านลองไปตรวจสอบกันดูด้วยครับผมอย่างนี้นะผมขอไปประเด็นหนึ่งนะครับอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับไม่พูดก็ไม่ได้คุณแก้วตาที่จี้ให้คุณเท้งลาออกแล้วก็บอกคุณเท้งเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพไร้ภาวะผู้นำโพสต์ต่างๆในสตอรี่ของท่านนะครับแล้วก็เขียนถึงข้อความบอกไม่มีศักยภาพการเป็นผู้นำเอาตรงๆเลยง่ายๆสั้นๆกระชับเลยคุณ2 คนได้ใกล้ชิดคุณเท้งใช่ไหมฮะได้ใกล้ชิดมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ายึดติดกับตำแหน่งกระหายอำนาจอย่างที่คุณแก้วตาโพสต์ไว้ไหมผมก่อนแล้วกันงั้นคืออย่างนี้ฮะการทำงานการเมืองเนี่ยมันมีผู้นำหลากหลายรูปแบบตอนคุณพิธาขึ้นมาแรกๆก็โดนข้อคอรหาว่าจะทำเท่าคุณธนาธรได้ไหมตอนพี่เท้งขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าพี่เท้งพยายามทำอย่างไรเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยได้ใช้ระบบที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเลือกตั้งแล้วมันไม่มีใครแทนที่ใครได้อยู่แล้วในการที่จะต้องขึ้นมาคำถามคือทำไมเราต้องเสียผู้นำพรรคแล้วก็เสียพรรคที่เป็นพาหนะทางการเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ต้นก่อนอันนี้คือเรื่องที่1ที่เป็นเกิดความไม่เป็นธรรมของสังคมไทยอยู่นะอย่างที่2พี่เท้งเป็นคนอย่างไรสำหรับผมเนี่ยพี่เท้งคือพี่เท้งพี่เท้งไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใครหรือเป็นให้ได้อย่างใครเพราะว่า
การทำงานในเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยการที่พี่เท้งจากคนที่ก้าวเข้ามาในพรรคอนาคตใหม่ โดยจะเข้ามาเป็นคนทำงานให้พรรคมาบริจาคให้พรรคแล้วก็ลงสสเขตแล้วก็กลายเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่จำเป็นเขาอยากเป็นอยากมาทำแต่สถานการณ์นั้นน่ะพี่เท้งต้องขึ้นมาทำแล้วเขาทำอย่างดีสุดเท่าที่จะทำได้คำถามว่าพี่เท้งเขาจะเป็นผู้นำที่ดีมี leadership ไหมสำหรับผมที่ทำงานกับพี่เท้งมามีผมเคยโดนพี่เท้งเตือนเมื่อผมออกมาทำงานบางอย่างที่เป็นงานอภิปรายแล้วออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่พี่เท้งเขาเลือกจะใช้วิธีการแบบนี้กับการเข้าไปทำงานด้วยกันกับคนคำถามคือทำไมเขาถึงไม่ถ้าเป็นบอสมันต้องไงต้องเรียกเราออกไปด่าหรือต้องด่าเราโชว์เพื่อนพี่เท้งไม่ทำแบบนั้นเขาให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนยามที่ต้องเดินไปเคียงข้างกันสำหรับความรู้สึกของเพื่อนสสแต่ละคนเนี่ยผมใช้คำนี้แล้วกันหลายคนเดินออกจากพรรคไปด้วยหลากหลายความรู้สึกหลายคนยุติบทบาทหรือเดินต่อด้วยหลากหลายความรู้สึกหลากหลายความรู้สึกบางคนเลือกออกไปลงสมัครสสกับพรรคอื่นๆบางคนเลือกเดินออกไปลงแข่งขันกับพรรคบางคนก็บอกว่าพรรคไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เช่นคุณกฤษบางคนก็เลือกจะไม่ไปต่อกับพรรคแล้วก็ทำงานด้วยกันอย่างดีอย่างเช่นไม่ลงรอบนี้อย่างเช่นพี่นพดลจากนนทบุรีแล้วก็ไปทำงานเอกชนแล้วพอรู้สึกว่าการเมืองมันหนักหนาสาหัสหลายคนเดินออกไปด้วยหลากหลายความรู้สึกแล้วก็ผมเคารพในความรู้สึกของทุกคนทั้งต่อเขาและต่อที่เขารู้สึกต่อพี่เท้งดังนั้นเนี่ยผมก็ถ้าถามผมนะก็รู้สึกว่าเพื่อนแต่ละคนก็เคยเดินร่วมทางกันมาแต่ละคนมีสิทธิ์จะรู้สึกได้ทุกแบบถ้าอยากจะปรึกษาหรือว่าสะท้อนอะไรกันมาเพื่อให้พรรคเดินไปข้างหน้าเพื่อยังคงเป็นพาหนะแห่งเป้าหมายสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมที่ดีขึ้นทุกคนสามารถให้ความเห็นได้เต็มที่เพราะเราคือพรรคการเมืองที่ต้องถูกวิจารณ์ได้อยู่แล้วนักการเมืองที่เป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องถูกวิจารณ์ได้แล้วเขาเก่งไหมเอาตรงๆถามคุณเต้ด้วยคุณเท้งไม่เก่งอย่างที่คุณเก่งพอเขาเขียนเลยนะบอกว่าไม่ได้มีศักยภาพในการเป็นผู้นำคุณเท้งคุณไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรเก่งผมเถียงขัดใจเลยเรื่องนี้เก่งในเรื่องที่ตอนนี้สังคมไทยและสังคมโลกต้องการถูกต้องเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆผมว่าเก่งในยุคสมัยนี้ด้วยยึดติดกับตำแหน่งไหมคุณเต้ผมคิดว่าพี่เท้งไม่เลยนะก็หายอำนาจอย่างที่พี่ท็อปบอกเมื่อกี้ผมคิดว่าพี่เท้งเนี่ยด้วยความรู้สึกว่าต้องเดินหน้าพรรคการเมืองนี้แล้วประเทศนี้ผมคิดว่าการที่เขามารับภารกิจนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจที่หนักอึ้งมากนะผมเชื่อว่าถ้าเขาคิดถึงแต่ตัวเองนะครับพี่เท้งไม่มารับภารกิจนี้แน่นอนแต่ผมคิดว่าพอพี่เท้งเห็นว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อพรรคสีส้มและอุดมการณ์แบบนี้การทำงานการเมืองแบบนี้จำเป็นต้องเดินหน้าต่อเนี่ยผมเชื่อว่าเขายินดีและเขาก็พร้อมนะครับคุณคิดเขาเป็นตัวของตัวเองไหมเอาตรงๆอาจารย์ประวินก็โพสต์บอกว่ามีโปลิตบูโรคุณชูวิทย์ก็บอกเหมือนกันบอกว่าจริงๆคุณเท้งไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรหรอกเพราะมันมีคนที่อยู่ข้างบนตัดสินใจลงมาให้เป็นโปลิตบูโรอาจารย์ประวินก็เขียนอย่างนี้นะเดี๋ยวให้อาจารย์ยุทธพรวิเคราะห์เพิ่มเติมเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าสำหรับผมคิดว่าด้วยความที่พอคนกลายมาเป็นผู้นำแล้วครับแน่นอนมันก็ต้องมีการปรับต้องมีการเปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้องค์คาพยพที่เขานำอยู่เนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้อย่างเต็มที่นะรวมถึงรักษาองค์คาพยพไว้ทั้งหมดผมคิดว่าแน่นอนมันต้องมีการปรับหรือเปลี่ยนอยู่แล้วและที่สำคัญผมคิดว่ามันแน่นอนการคิดคนเดียวเนี่ยหรือว่าเคาะคนเดียวอย่างเดียวฟันอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเผด็จการมากเกินไปใช่ไหมครับผมคิดว่าการมีที่ปรึกษาจากหลายๆมุมหลายๆด้านเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยมีที่ปรึกษาหลายๆมุมหลายๆด้านนั่นเป็นเรื่องนึงนะมันระนาบเดียวกันนะแต่นี่ไม่ใช่นะเขากำลังจะบอกว่ามีคนที่อยู่เหนือเขาแล้วกดลงมานะสั่งลงมานะว่าเป็นอย่างนี้ไม่จริงนะยืนยันว่าเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วพี่เท้งก็เอาคำปรึกษาคำแนะนำคำข้อเสนอแนะทั้งหมดมาแล้วสุดท้ายก็เป็นพี่เท้งนะครับเป็นหัวหน้าพรรคเรานี่แหละที่ตัดสินใจผมเล่าเรื่องลับๆบางเรื่องแล้วกันสั้นๆเดี๋ยวผมจะได้อาจารย์ยุทธพรถ้าเกิดบอกว่ามีคนสักคนหนึ่งมากดปุ่มสั่งพี่เท้งให้ทำนั่นทำนี่ได้เนี่ยเขาถึงอึดอัดไงวันนั้นที่ไปพิยุทธแล้วก็สุดท้ายโอ้โหไม่ไหวกูอึดอัดมากเลยที่ไปพิยุทธแกพูดถึงผมด้วยและเนื้อหาที่แกบอกว่าโครงสร้างต่างๆที่ต้องเจอในการอะไรพวกนี้เหมือนที่ผมมาเล่าในรายการก็ผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ถอดบทเรียนในวงประชุมวันนั้นและพี่เท้งเป็นคนที่ฟังแล้วก็คุยกับผมว่าเรามาหาวิธีสู้กับระบบนี้กันเถอะและแกก็ไปสื่อสารผมเป็นโปลิตบูโรของแกปะเวลาแกฟังผมเราไปสื่อสารแกเป็นโปลิตบูโรของผมปะเพราะผมเป็นโปลิตบูโรของพรรคปะผมว่าไม่ใช่นะหรืออย่างตอนที่จะมีการนับคะแนนใหม่ตอนไม่ใช่นับคะแนนใหม่วันที่มีการยุบสภา
ว่านับคะแนนโดยการขานชื่อ ครับ เพื่อจะเช็คว่าคะแนนเสียงเป็นอย่างไรจะต้องมีนั่นนู่นนี่ไหมก็เกิดการคุยกันตรงนั้นผมอยู่ในวงคุยนั้นไม่ได้มีใครคุยเลยพี่เท้งพวกเราอยู่ตรงนั้น หรือการตัดสินใจต่างๆว่ารับฟังเสียงความเห็นของประชาชนรับฟังเสียงของสมาชิกพรรคพวกนี้พี่เท้งเขาเป็นคนตัดสินใจในภาวะที่ยากลำบากที่ต้องตัดสินใจว่าจะโหวตใครเป็นนายกแกเปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนพูดอย่างเต็มที่ตั้งกี่วันจนคนอื่นๆบอกว่าพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วแกบอกว่าต้องให้พูดเพราะพวกเขาเป็นคนที่ต้องตัดสินใจกับอนาคตประเทศไทยครั้งนี้ด้วยตัวเองคำถามคือเนี่ยพี่เทงเขาตัดสินใจตัวเองมีใครเคยฟังเรื่องพวกนี้จากปากแกไหมแกแบกรับทุกอย่างให้แกรับไปทุกอย่างครับไม่ว่าใครจะพูดแบบไหนก็ตามผมคิดว่าเรื่องนี้ที่พี่เท้งเปิดรับทุกความคิดเห็นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นภาวะผู้นำที่ผมให้ความเคารพเป็นอย่างมากใช่งั้นถ้าคุณเท้งดูอยู่อยากจะบอกอะไรคุณเท้ง ให้กำลังใจแน่นอนให้กำลังใจพี่เท้งแน่นอนนะครับให้กำลังใจมากๆไงผมพร้อมเดินหน้าสู้กับพี่เท้งด้วยกันแล้วผมก็ยืนยันนะครับว่าการสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งก็ได้ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาหลายๆคนก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเขาเองโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเป็นสสหรือเขาไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองผมเองก็เช่นกันนะครับก็พร้อมที่จะสู้ต่อกับพี่เท้งนะครับอยากให้พี่เท้งสู้ๆเดินหน้าด้วยกันนะครับเปลี่ยนประเทศไทยต่อด้วยกันคุณท็อปครับเต้เสียงสั่นเลยนะคือ ผมเสียดายมากๆที่โอกาสที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนระบบงบประมาณใหม่จากงบประมาณที่การจัดซื้อจัดจ้างมันดูแบบอะไรวะงบประมาณเล่มตั้งๆเนี่ยชายคนที่ทำให้งบประมาณของจังหวัดระยอง 3,000 ล้านถูกกางออกและเสิร์ชหาได้ทุกคำภายในวันเดียวเนี่ยคือพี่เท้งนั่นคือวันที่ก่อนที่แกเป็นหัวหน้าพรรคและแกทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคุณจะรู้ราคาเสาไฟฟ้าทุกต้นโดยที่คุณไม่ต้องขับรถไปชนเสาไฟฟ้าต้นนั้นประเทศไทยจะเดินหน้าไปทางนั้นเก้าอี้ทุกตัวของผู้บริหารหน่วยงานราชการจะถูกรู้ราคาโดยประชาชนการจัดซื้อจัดจ้างทั่วไปจะโปร่งใสจนเรารู้แล้วว่างบประมาณส่วนที่มันดิฟอยู่เนี่ยจะได้เอาไปใช้ในการทำการพัฒนาพื้นที่ได้พี่เท้งคือคนที่จะได้เป็นนายกแบบนั้นแต่เขาไม่ได้เป็นเพราะพวกผมแพ้พวกผมไม่สามารถเอาชนะระบบอุปถัมภ์ที่ฝังรากอยู่ในพื้นที่ได้ผมขอโทษพวกผมเข้าไปช่วยงานสภาให้กับพรรคไม่ได้ผมขอโทษรอบหน้าเอาใหม่นะพี่เดี๋ยวทำประเทศให้ดีกว่านี้กันไม่มีหยุดทำต่อครับน้องทีมงานของผมได้ตัดคลิปนะครับ4 ปีของการทำงานของคุณทั้งสองคนอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันเปิดเลยครับหากเธอแล้วก็ยังคงมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับนี่ก็เป็นความทรงจำดีๆกับคุณสองคนกับคนในพื้นที่ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวคุณเองกับคนในพื้นที่หรอกครับนะครับผมขอพูดประมาณนี้ครับแล้วก็ยังมีกำลังใจที่ส่งกันเข้ามา ในคอมเมนต์นะฮะแล้วก็มีคุณบาซ่าป่ะครับ BZA เนี่ยฮะโดเนทเข้ามานะครับขอบคุณนะครับที่โดเนทเข้ามาแล้วบอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันครับประชาชนอีกหลายล้านหนุนหลังคุณอยู่นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็
โดเนทเข้ามาหลายท่านขอบคุณมากเลยนะครับคุณธวัชชัย4800เนี่ยแถวมหาสารคาม 1,000 ต่อหัว แถวบ้านยายผมใจปั้มเอาเป็นว่าที่ทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจที่ชาวบ้านกับประชาชนเขาส่งเข้ามาให้นะครับเนาะเอาเป็นวันนี้ผมเป็นตัวแทนในการส่งกำลังใจผ่านตรงนี้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเอียงไปทางด้านไหนอีกไม่เอานะฮะเอาเป็นว่าประชาชนเขาส่งกำลังใจมาให้คุณ ขอบคุณมากครับ เราวางตัวเป็นกลาง ผมก็หวังว่าพี่น้องชาวอยุธยาและพี่น้องชาวระยองนะครับจะ ภูมิใจในการทำงานของพวกเราทั้งสองคนที่ผ่านมาครับ ใช้ผมได้เหมือนเดิมนะ ผมจะไปสภาให้ได้ทุกสัปดาห์ในฐานะคนที่ก็รู้กลไกสภาทุกอย่าง ผมจะไปเขียนหนังสือร้องเรียนข้อร้องทุกข์ที่ประชาชนฝากมาในทุกช่องทาง ว่าขอให้หน่วยงานนี้ประสานหน่วยงานนี้จัดการแก้ปัญหาตรงนี้ ผมจะทำงานให้ทุกคนเหมือนเดิม แล้วก็จะทำอย่างเต็มที่ ส่วนพี่เท้งต้องการอะไรจากผมเพื่อนๆในพักที่ต้องการอะไรที่ผมทำให้ได้ แม้ผมจะเข้าไปอยู่ในห้องสุริยันด้วยไม่ได้ ผมจะช่วยประเทศไทยต้องดีกว่านี้ครับ เช่นกันครับมีเรื่องใดให้รับใช้ก็บอกกันได้ตลอดครับ ครับเท้งน้อย หน้าเหมือนคุณเท้งมากเลยนะ ขอบคุณครับ ฝาแฝด เท้งหรือเปล่า ใช่ครับ อย่างนี้แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปเนาะถูกต้องไหมครับพรรคประชาชนก็ต้องเดินต่อไป สิ่งสำคัญ ครับ การจับตาการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องเดินหน้าต่อไป แน่นอน คราวนี้มันมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าอาจารย์ท่านตรีนุชเทียนทองก็เข้าไปที่พรรคภูมิใจไทย ครับ ท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ก็เข้าไปเจอคุณชาดาไทยเศรษฐ์ ครับ ตกลงนี่คือการส่งสัญญาณแบบอย่างชัดเจนหรือเปล่าว่าจะมีการร่วมรัฐบาลกันอาจารย์วิเคราะ ภาย ห์ห ใต้ น่อย สมการการเมืองแบบนี้พรรคเล็กเดินยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พรรคเล็กเขาก็จะต้องไปหาพรรคใหญ่เข้าร่วมรัฐบาลอะไรต่างๆ เหล่านี้เจรจาต่อรองมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เราเห็นสัญญาณแบบนี้อีกหลายอันนะครับแต่ว่าสูตรจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้เนี่ยผมว่าก็ออกมาได้4แบบ ยัง4แบบอาจารย์ฟันธงสักแบบได้ไหมฮะ ฟันธงได้เลย แบบที่ 1 ก็คือน้ำเงินแดงเขียวและพรรคเล็ก น้ำเงินแดงเขียวและพรรคเล็ก และพรรคเล็ก อันนี้คือเป็นไปได้ที่สุดหรือเปล่าฮะ มากที่สุดครับ มากที่สุดนะ เป็น น้ำเงินแดง สูตรที่ เขียว มีเสถียรภาพสูงมาก เพราะจะ 325 ขึ้นไปนะเพราะเฉพาะน้ำเงินแดงเขียวเนี่ยก็325 ละ ครับ เราจะมีพรรคเล็กอะไรต่างๆ แต่แน่นอนว่าข้อจำกัดสูตรนี้คือน้ำเงินและแดงจะต้องขีดเส้นในการอยู่ด้วยกันให้ได้ เพราะ2พรรคนี้เขาเคยมีประเด็นหัวสวเขากระโดงกันมาก่อนนะก็ต้องขีดเส้นในการอยู่ด้วยกันให้ได้และขณะเดียวกันแดงอาจจะถูกบดบัง เพราะวันนี้ไม่อยู่ในฐานะที่จะต่อรองอะไรได้มากครับอาจจะได้กระทรวงที่ไม่ได้ดูดีมากนักนะครับก็ไปทำภารกิจต่างๆ ตัวเองไป ภูมิใจไทยได้น่าจะได้กระทรวงเด่นๆหมดเลยนะฮะ แน่นอนเพราะว่า ลโหม เขาเกือบ มหดไทย 200ครับ คลังพาณิชย์ กลาโหมอาจจะเป็นโควต้าคนนอกครับแต่ว่ามหาดไทยคมนาคมพาณิชย์คลังก็แน่นอนต้องอยู่กับพรรคแกนหลักรัฐบาลนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อไทยก็อาจจะได้วัฒนธรรมไปขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ต่ออาจจะได้อวไปให้อาจารย์เชนทำนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลักๆก็คงต้องเป็นของพรรคใหญ่นี่ก็เรื่องปกติครับอันนี้คือสูตรที่1 สูตรที่1สูตรที่2ครับสูตรที่2ก็คือสูตรรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำสูตรแรกนี่ผมใช้คำว่ารวมมิตรเพื่อนเก่า รวมมิตร ทำไมรวมมิตรเพื่อนเก่า ก็แกนนำแดงน้ำเงินเขียวเนี่ยร่างเงาเขามาจากไทยรักไทยส่วนใหญ่นะ รวมมิตรเพื่อนเก่าโอเค มีคนมาเติมทีหลังบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นไทยรักไทยสูตร2เนี่ยรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำก็คือน้ำเงินกับเขียว2พรรควันนี้เขา251แต่มันปริ่มน้ำไม่พอไงก็จะต้องมีบรรดาพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามา แต่แน่นอนสูตรนี้เงื่อนไขน้อยก็จริงนะครับแต่เสถียรภาพต่ำอาจจะเรียกอีกสูตรว่าสูตรเลี้ยงลิงนะเพราะต้องมีแจกกล้วยแจกอะไรกันเยอะมากมายนะครับเสถียรภาพต่ำแน่นอนนะอาจจะต้องปลูกกล้วยกันเป็นไร่เป็นเอเคอร์นะและขณะเดียวกันพรรคเล็กพรรคน้อยต่อรองตลอดเวลาแน่นอนแล้ววันนี้พรรคเล็กพรรคน้อยก็มา10 กว่าพรรคนะครับจากเงื่อนไขของกติกาเลือกตั้งแบบนี้นะครับสูตรที่3ครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดสูตรนี้ก็คือน้ำเงินกับแดงและอาจจะบวกฟ้าเข้ามาน้ำเงินแดงก็เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไงนะวันนั้นก็คล้ายๆสูตรที่1คือต้องขีดเส้นนะครับในการแบ่งกันให้ดีก็ได้เขาไม่ได้ปฏิเสธ ก่อนหน้านี้เขาเคยร่วมกันมาเขาปฏิเสธเขียวอยู่พักเดียวนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเงื่อนไขน้อยแต่เสถียรภาพต่ำและเดียวกันก็จะคล้ายสูตรแรกก็คือว่าต้องขีดเส้นให้ดีและฟ้าเข้ามาเนี่ยเขาจะได้มีพื้นที่จริงเหรอนะหรือเขาอยู่ฝ่ายค้านเขาพื้นที่เยอะกว่าไหมนะครับเพราะมันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับว่า เขาประกาศตัวว่าเพราะมันฝ่ายค้านอยู่แล้วนี่ก็นั่นไงเขามาปี62 66มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นอยู่ฝ่ายค้านแล้ววันนี้คุณอภิสิทธิ์เข้ามาเนี่ยอาจจะมีพื้นที่การเมืองมากกว่าด้วยนะครับสูตรสุดท้ายอันนี้อาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยผมเรียกว่าสูตรร่วมพัฒนาชาติไทย ก็คือน้ำเงิน
ส้มและฟ้าสลายขั้วร่วมพัฒนาชาติไทย น้ำเงินส้มและฟ้าหัวเราะเลย ยืนเราคุณก็เป็นไปได้ หัวเราะเลย เป็นไปได้ยากเลยก็ปฏิเสธแล้วเอาไม่ร่วม เขาไม่ยกมือให้ไง เขาไม่ยกมือให้ไง แล้วไง ปฏิเสธ ประชาชนอ่ะ แต่ถ้าเกิดขึ้นได้จริงก็สลายขั้วและเสถียรภาพสูงเพราะ2 พรรคเนี่ยก็คือน้ำเงินกับส้มเนี่ยเขา100 อัพและถือเป็นพรรคใหญ่ทั้งคู่นะครับแต่แน่นอนว่าเงื่อนไขมันเยอะนะเพราะเขาก็ตั้งเงื่อนไขว่าไม่ร่วมไม่โหวตไม่อะไร เป็นไปได้ยากใช่ไหม เป็นไปได้ยากก็เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะนะอันนั้นคือสูตร โอ ที่ เคน่าจะสูตรแรกน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือแดงน้ำเงินกับ เขียวและพรรคเล็ก และพรรคเล็กๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็รอดูต่อไปนะคุณผู้ชมว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับวันนี้น้องโซจูของผมนะออกไปสัมภาษณ์ประชาชนรอบๆตึกแกรมมี่ของเรานะตึก GMM ตรงนี้นะครับไปถามถึงความรู้สึกของเขานะฮะเมื่อทราบผลการเลือกตั้งแล้วนะครับแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่จะมาเป็นรัฐบาลในสมัยหน้านะครับก่อนที่จะไปฟังคุณผู้ชมครับเพราะว่าน้องโซจูของผมเนี่ยออกไปเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะฮะเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์นะครับแล้วบอกถ้าพี่ไม่ยอมเปิดอันนี้เนี่ยหนูจะไม่มาทำงานพรุ่งนี้แล้วนะครับซึ่งก็ดีไม่ต้องทำงานนะฮะไม่เป็นไรให้พัก1 วันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำงานใหม่ไม่เป็นไรก่อนที่จะไปฟังประชาชนนะผมขออนุญาตใช้โอกาสตรงนี้นะครับขอมอบให้เลยครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับ ครับ อ่ะคุณท็อป ขอบคุณครับ นี่นะครับขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินนะขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะฮะอันนี้คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับของดีนะครับแต่วันนี้ผมจะขอแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถกับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะของดีจากอ้วยอันโอสถนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับพร้อมชนทุกเมนูปั่นครับเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรนะฮะปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seagull Electric นะครับทานและเรามีแก้วปั่นนะนี่คือ Smoothie Mix เป็นแก้วปั่นแบบพกพานะครับเฮ้ยเอา ทำงานได้อยู่ ทำงานได้อยู่นะครับอันนี้มอบให้จาก ขอบคุณ Seagull ครับ Electric ผม นะครับอันนี้มันหลุดเดี๋ยวต้องไปต่อนะครับอาจารย์ขออนุญาตนะครับสีเข้าคุณสดใสดี ดีครับ เอาไปฝากภรรยา ไอ้จ้า ภรรยา ขอบคุณนะครับ ได้ดูอยู่ด้วยใช่ไหม อันน่าต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายนะครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับรวมถึงฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมอบให้นะครับท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณมากครับคุณท็อปตั้งแต่คุณลงพื้นที่หาเสียงนี่คุณผิวดูแทนขึ้นนะครับ ผมให้เอายาทาไปทา อันนี้ไม่ทาอันนี้ให้ดื่มนะ ขอบคุณครับขอบคุณค ทา รับ แล้วขาวแบบ ทาแล้วขาวเลยขาวแบบยาท่าน้ำขาวเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ใครกำลังหาบ้านหรือคอนโดแนะนำครับแอปบ้านนี่คือแอปบ้าน by Jam เป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการครับบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายด้วยนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีครับและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆนะฮะโหลดแอปบ้านๆติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมแอปบ้าน by Jam แอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือ J-Mart Group นะครับของดีแน่นอนเลย แจกบ้านด้วยหรือเปล่า มีคนถามเยอะ ว่าแจกบ้าน มีคนถามเยอะนะว่าจะแจกบ้านนะครับ อ๋อ แจกแอปฮะ อ๋อ อาจารย์อยากได้อีกบ้านหนึ่งเหรอฮะหรือบ้านเดียวพอละ อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วปวดหัวแล้วแค่เนี้ย โอเคนะครับคุณผู้ชมครับเติมความเข้มกันหน่อยครับเต็มรสกาแฟนะครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีน
Extra Blend ครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลอง Buddy Dean Extra Blend หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศ Buddy Dean อร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟวันนี้ 7-Eleven นะครับมอบให้ครับ ครับผม 3,000 ครับดื่มกาแฟแล้วเปล่าเนี่ย ดื่มครับ เดี๋ยวนะโอเคนะของดีนะฮะ ครับ ดื่มกาแฟต่อนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณท็อปครับขออนุญาตนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือน้ำหนักเบาด้วยนะพกพาสะดวก Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับนี่นะฮะของดีนะครับ อันนี้ไม่แจกด้วยนะฮะ ครับผมก็กำลังรออยู่ว่าจะหยิบมาตอนไหน สนใจสั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับ ผมขอต่ออันนี้ฮะเสื้อขาวแบบนี้คุณต้องซักผ้าครับ ขอบคุณมากครับผม คุณน่าจะมีเวลาซักเพิ่มมากขึ้น ครับผมขอบคุณครับ อาจารย์ฮะ ครับ จะให้คนที่ไหนซักดีครับ โอ้ คน ที่บ้าน ซัก สิ อ๋อ ต้องคนที่บ้านสิฮะ ขอบคุณนะครับอาจารย์อ่ะคุณท็อป ขอบคุณครับ ให้ที่ไหนซักดีครับที่บ้านนะ ที่รักเธอใช้สูตรนี้ไปลองซักกันดูสักรอบ เยอะแน่ ที่รักดูอยู่ใช่ไหม ดูอยู่นะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองนะครับติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะสแกน QR Code หน้าจอได้เลยตอนนี้นะฮะนี่ Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆครับ Thai Detergent สำหรับนะฮะผงซักฟอกของดีมีอะไรเพิ่มเติมไหมผมขาดตกอะไรปะไม่มีแล้วนะไม่ขาดตกอะไรใช่ไหม กระเป๋าโดเรมอนไม่มีอะไรอยู่มาแล้ว หมดละหมดละเอาอย่างนี้ครับคุณครับ เดี๋ยวนะฮะผมจะเปิดคลิปนะครับที่ซื้อเสียงขายเสียงกันเอาคลิปนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปฟังดูว่าประชาชนแถวนี้ที่น้องจูอุสัตเหนื่อยลำบากตากตรำไปทำมานะครับว่าเขาคาดหวังอะไรจากรัฐบาลชุดใหม่เดี๋ยวไปดูคลิปแรกก่อนนะครับซื้อเสียงครับ ไอ้พัดพอลงเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์จะลง มันก็อิจฉาเพราะมันเป็นพระ อ๋อแล้วใครลงบัญชีคืออะไร มันลงเหมือนว่าลงบัญชีเสร็จก็เป็นเรื่องตั้งเสร็จแล้วไปรับเงินที่เจ๊ อ๋อเหมือนจดรายชื่อไปอย่างเงี้ยเหรอ มัน จดรายชื่อเสร็จแล้วก็ไปรับเงินที่เจ ตายมันแชร์เขาแชร์ไปทั่วตอนนี้มันต้นเรื่องคือไอ้ ก็รู้กันอยู่ว่าเจว่าต้องเป็นหัวคะแนนอยู่แล้ว ไม่ใช่ อันนี้ของเจ พรรคเบอร์จะมีเลือกสมาชิกแล้วก็พรรคแล้วก็ไม่เห็นด้วยไอ้ร่างรัฐธรรมนูญน่ะแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะมาเดี๋ยวเข้าไปในคูหาเราต้องรับ3 ใบ 3 ใบ สมาชิกใบหนึ่ง สมาชิกเบอร์ แล้วก็พักใบหนึ่งพักก็ เบอร์มีเบอร์สมาชิกแล้วก็พักแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นรัฐธรรมนูญว่าจะเห็นด้วยไหมให้จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเห็นด้วยไหมอ๋อและอันนี้คือเบอร์ที่เจ๊แจกมาได้พัก อันนี้เป็นคลิปที่อยุธยาเหมือนกัน ครับ ใช่ครับ น่าจะมีอีกเยอะไหมฮะแบบนี้ เยอะครับก็รวบรวมหลักฐานอยู่เช่นกัน เขาพูดชัดเจนเลยนะแบบพูดแบบไม่อายเลยนะครับแล้วถ่ายคลิปทำไมก็ไม่รู้ส่งงานว่าทำงานเสร็จแล้วหรือเปล่าไม่ครับอันนี้ที่ทราบมานะก็คือเป็นคนที่มีจิตใจรักในประชาธิปไตยนะครับเก็บหลักฐานมาว่าเขาคงไม่อยากเห็นการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงอยู่ที่อยุธยาเลยถ่ายคลิปนี้ส่งมาถ้าผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับเข้าใจว่าคนที่ถ่ายคลิปนี้ผู้กล้าคนนี้นะครับผู้กล้าถูกโทรมาข่มขู่ด้วยนะครับหลังจากที่คลิปนี้หลุดออกไปเนี่ยถ
ถูกโดนโทรมาข่มขู่ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงไปร้องกกตแบบนี้ด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่กกตต้องทำให้เห็นแล้วครับว่าคุณสามารถที่จะปราบปรามกับเรื่องนี้ได้กกตก็ประสานงานกับตำรวจได้นะเพราะว่าเขาประสานงานให้ตำรวจมาเฝ้าหีบเลือกตั้งที่สุพรรณบุรีผมก็เห็นเขาทำงานกันได้ด้วยดีรอบนี้ลองประสานให้ปกป้องประชาชนที่ส่งเบาะแสหน่อยได้ไหมแล้วกกตเขาบอกว่ามีเงินรางวัลให้กับคนแจ้งเบาะแส1 ล้านบาทเนี่ยผมว่าก็ควรจะทำให้เห็นเลยว่าคนที่แจ้งเบาะแสเนี่ยกกตทำให้ที่สงสัยก็ได้คุณจัดเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงคุณแก้ตัวเลยคุณบอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ตำรวจไปปกป้องเขาแล้วเราจะนำมาสู่การตรวจสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยคนนี้ได้เงินรางวัลคราวนี้ผมว่าหลักฐานการซื้อเสียงว่อนประเทศผมว่ากกตทำเรื่องนี้ได้ครับจริงครับแจกจริงเมื่อไหร่ได้หลักฐานเพียบแน่นอนใช่คุณเต้ครับไหนๆผมต่อเนื่องจากอยุธยาแล้วกันนะคนในพื้นที่อยุธยาแน่นอนนะครับที่เลือกคุณก่อนหน้านี้แล้วก็ยังมีเลือกคุณในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าคุณไม่ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ต่อละนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้หมายถึงว่ายังไม่ได้ยอมรับการเลือกตั้งแต่ขอไปตรวจสอบให้มันชัดเจนก่อนนะครับว่าตกลงการนับคะแนนการอะไรมันถูกต้องอะไรหรือเปล่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้คุณใช้โอกาสนี้ว่าที่ผ่านมา4 ปีทำงานนะครับคุณเรียนรู้อะไรได้บ้างจากการทำงานลงพื้นที่แล้วคุณคิดว่าคุณเสียอะไรไปบ้างและคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับพ่อแม่พี่น้องที่โหวตให้คุณครับเชิญครับก็สิ่งที่ได้เรียนรู้มากเลยนะครับผมได้เรียนรู้ว่าอยุธยาเรามีต้นทุนที่มีคุณค่ามากนะครับโดยเฉพาะต้นทุนคือคนอยุธยาเองนะครับที่สามารถพาอยุธยาและประเทศไทยไปไกลได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับและนั่นก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญของผมที่มาทำงานการเมืองเช่นกันนะครับแต่ถ้าบอกเรื่องที่เสียไปครับเป็นเรื่องที่ผมก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ค่อนข้างกังวลสำหรับครั้งนี้เช่นกันนะครับผมกลัว2 อย่างที่จะเสียไปเนาะอย่างแรกสำคัญสุดเลยผมกลัวพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็คนอยุธยาเองเนี่ยเสียความหวังความฝันและศรัทธาว่าประเทศนี้มันจะดีกว่านี้ได้ไปนะครับหลังจากรับรู้ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับเพราะว่าผมยืนยันครับว่าถ้าหากว่าเราเลิกหมดหวังเมื่อไหร่เรายอมแพ้เมื่อไหร่นะครับเราเท่ากับยกประเทศนี้ให้กับพวกเขาไปปูยีปูยำอย่างไรก็ไม่รู้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าผมไม่อยากเสียเลยนะครับนั่นก็คือมิตรภาพแล้วก็ความตั้งใจของทีมงานและเครือข่ายของผมทั้งหมดที่มีนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแล้วก็ยืนยันว่า2 ปี 7 เดือนที่ผ่านมานะครับทีมงานของผมที่ช่วยกันทำงานเครือข่ายของผมที่อยู่ในพื้นที่ที่เชื่อเหมือนกันว่าประเทศไทยและอยุธยามันดีได้กว่านี้เนี่ยพวกเขาตั้งใจทำงานกันหนักมากนะครับแล้วก็ไม่ย่อท้อที่สำคัญไม่กลัวกับอิทธิพลในพื้นที่เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็กลัวว่าจะเสียสิ่งนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากกับพี่น้องชาวอยุธยานะครับก็หวังอย่างเดียวครับหวังว่าทุกท่านนะครับจะภูมิใจในการทำงานเป็นตัวแทนของชาวเมืองอยุธยาและชาวเมืองบางบานทุกท่านนะครับก็หวังอย่างจริงๆสักวันเราจะพบกันใหม่นะครับแล้วก็ยังไงเดินหน้าเต็มที่แน่นอนแล้วก็ตำแหน่งนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งของผมอยู่แล้วครับผมไม่ใช่เจ้าของตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับยังไงสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นคนที่ดีกว่ามีศักยภาพกว่าที่ได้รับตำแหน่งนี้ไปแต่ว่าความตั้งใจในการสร้างการเปลี่ยนแปลงมันยังคงอยู่กับผมและผมเชื่อว่าอยู่กับคนอยุธยาแน่นอนนะครับก็พบกันทั่วอยุธยาครับคุณท็อป4 ปีนี้เหนื่อยไหมที่ผ่านมาเหนื่อยไหมสะบัดสะบอมเหนื่อยเจออะไรเยอะแยะไม่เหนื่อยครับแบบเดียวกันเลยคุณคิดว่าคุณได้อะไรจากการมาเป็นสสในพื้นที่และคุณคิดว่าคุณเสียอะไรไปในเวลาเดียวกันรวมถึงถ้าคุณบอกตัวเองได้มองตัวเองในกระจกแล้วบอกเนี่ยบอกอย่างใดอย่างหนึ่งกับตัวเองเนี่ยณตอนนี้หลังจากที่คุณไม่ได้เป็นสสแล้วคุณจะบอกอะไรได้อะไรอ่ะผมไม่ได้คิดว่ามาเป็นสสแล้วได้อะไรผมคิดว่าบ้านผมได้อะไรจากการเป็นผมเป็นสสอย่างแรกวินโปรเซสที่ตอนนี้เริ่มทำการขนออกไปแล้วเนี่ยโดยคำสั่งของทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยงบประมาณจากภาษีประชาชนประมาณ400 ล้านที่อนุมัติผ่านสภาเนี่ยชาวบ้านทนทุกข์อยู่ตรงนั้นมา10 กว่าปีไม่มีความคืบหน้าเลย2 ปีครึ่งของผมเดินหน้าได้แล้วก็เริ่มขนออกไปแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกคนที่ช่วยกันทำให้มันเดินหน้าได้ถนนรย. 3013 2015ก่อสร้างมา 6-7 ปี
แล้วก็ทิ้งงานโดยผู้รับเหมาที่เป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกับผมเนี่ยแหละแล้วก็ทิ้งงานฟันราคาจาก700 ล้านเหลือ400 ล้านสุดท้ายแล้วก็สร้างไม่เสร็จผมทำให้เขาโดนแบล็คลิสต์ด้วยความไม่ต้องเกรงใจนักการเมืองด้วยกันเนี่ยทำเขาโดนแบล็คลิสต์แล้วได้ผู้รับเหมาใหม่มาเริ่มก่อสร้างแล้วกำลังเริ่มเดินหน้าแล้วก็คนมาบยังพรสะพาน4ที่รออยู่มาหลายปีเพื่อถนนเส้นนี้เริ่มเดินหน้าก่อสร้างเริ่มแล้วโรงงานเหล็กที่ผลิตเหล็กไม่ได้มาตรฐานและกำลังจะสร้างอีกสาขาหนึ่งปริมาณการผลิตเหล็กรวมกันทั้งประเทศตอนนี้ยังน้อยกว่าโรงงานนี้ผลิตโรงงานเดียวก็น่าจะทดแทนโรงงานเหล็กทั้งประเทศเนี่ยผมเบรกมาได้แค่นี้แหละแต่ว่าก็เขากำลังจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างต่อแล้วก็ไอ้ที่ถูกสั่งหยุดการผลิตเนี่ยก็กำลังจะกลับมาผลิตแล้วถ้าเดือดร้อนก็ส่งข้อมูลมาแต่ผมตามต่อให้แม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งก็ตามถนน3574รยทร3574ที่ไฟไม่ติดทั้งเส้นหม้อแปลงไฟโดนขโมยตอนนี้รายงานที่ผมทำร่วมกับพี่3ที่เป็นช่างไฟฟ้าปกแดงเนี่ยทำให้ผลผลิตของช่างไฟฟ้าธรรมดาคนหนึ่งได้ถูกออกมาพูดในสภาตอนนี้หม้อแปลงไฟทุกหม้อแปลงจะถูกระบบที่คนธรรมดาคิดเนี่ยติดตั้งของหม้อแปลงทุกหม้อแปลงเพื่อไม่ให้ไฟดับจากการขโมยโดยฝีมือคนธรรมดาที่ทำงานคนธรรมดาหลังจากนี้หม้อแปลงไฟจะหายน้อยลงแล้วในจังหวัดระยองทั้งจังหวัดมันก็คงมีหลายอย่างถ้าเกิดจะให้เล่าแต่ว่านี่คือสิ่งที่คนระยองเขต4ได้ไปจากการที่มีผมเป็นผู้แทนไม่ว่ามันจะตอบโจทย์คุณหรือไม่แต่ผมรู้ว่าคุณเดือดร้อนผมทำให้ไม่รู้ว่าคนในพื้นที่จะชื่นชอบหรือไม่แต่ผมรู้ว่าทุกคนมืดบนถนนเส้นเดียวกันผมทำให้ท่านแล้วครับแล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ต้องเสียอะไรไปผมเสียรถไป3 คันครับขายรถไป3 คันขายรถทำไมครับไม่มีตังค์ใช้ฮะผมขายรถไป3 คันมอไซค์1รถยนต์2คันหนึ่งผ่อนไม่ไหวขายไปคันหนึ่งผ่อนหมดแล้วแต่ว่าก็ไม่มีตังค์ใช้หมายถึงไม่มีตังค์ใช้ในการใช้ชีวิตการเป็นสสก็ผมผ่อนรถเดือนหนึ่ง 25,000 เติมน้ำมันขับรถไปลงพื้นที่เดือนละ 20,000 โอ้ให้ภรรยาเดือนละ 10,000เหลือใช้น้ำมันเดือนละ 20,000เลยเหรอพื้นที่ผม 1,500 ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่มหึมาครับแล้วก็เหลือตังค์ใช้เดือนประมาณ 30,000 บาทที่จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทุกวันกินข้าวฟรีสภาแต่แหละก็ทุกคนส่งผมมากินข้าวเติมแรงให้อิ่มแล้วก็กลับไปทำงานก็ไม่รู้สึกว่าเสียรู้สึกว่าเลกาซี่หนึ่งของชีวิตที่ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครผลักดันทั้งที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย2 ปีครึ่งของผมทำให้ทุกคนแล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยกับการมาทำตรงนี้แล้วก็คิดว่าทำให้ผมไม่ได้เป็นสสเนี่ยจะหยุดผมได้เหรอฝันไม่เถอะไม่มีทางผมทำงานให้คนไทยต่อแน่นอนก็ไม่รู้ว่าเจอที่ไหนบ้างแหละอาจจะเจอในรายการมาวิเคราะห์ช็อตการเมืองหรือว่าไปสอนหนังสือตามมหาลัยซึ่งก็เริ่มติดต่อมาแล้วก็เพื่อให้หัวคะแนนธรรมชาติมีพลังมากกว่าหัวคะแนนที่อยู่ใกล้บ้านเขาเพื่อให้สังคมไทยดีขึ้นใครสนใจจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นและทำให้พ่อแม่ฟังเรามากขึ้นเพราะเราช่วยพ่อแม่ได้มากกว่าหัวคะแนนเตรียมตัวเจอกันนับ1ไปแล้วตั้งแต่วันนี้เลยโอเคงั้นก็ลองดูนะฮะอาจารย์เราจะมีนักวิเคราะห์การเมืองอีกท่านหนึ่งมันเกิดขึ้นในรายการถกไม่เถียงมาพร้อมกับมีพี่เทพไทยพี่เทพไทยไข่กระดูก1 คนแล้วก็มีคุณไปคิดฉายามาอาจารย์ยุทธพรเป็นงานที่ยากจริงๆมานั่งในรายการนะครับข่าวด่วนเข้ามาครับคุณผู้ชม 17:45 น.กกต.แถลงแล้วครับสรุปนะฮะเลือกตั้งชลบุรีเขต 1ไม่นับคะแนนใหม่ครับไม่นับคะแนนใหม่ครับเนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานที่เชื่อว่าชลบุรีเขต 1มีการนับคะแนนไม่ถูกต้องครับนะฮะอันนี้คือล่าสุดเลยนะครับเลือกตั้งชลบุรีเขต 1กกต.มีมติไม่นับคะแนนใหม่ครับนี่ล่าสุดเข้ามาแล้วเมื่อสักครู่นี้เองนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เราจะจบท้ายไปด้วยคลิปของน้องโซจูที่เขารอหนาอยู่นะครับเปิดเลยไหมฮะอ๋อจะให้ผมลารายการในคลิปนี้เลยใช่ไหมโอเคได้ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมเรามาดูโหวตกันนิดนึงได้ไหมครับดูโหวตกันนิดนึงครับเราถามท่านว่าแถวบ้านคุณมีการซื้อเสียงหรือไม่ 81% บอกมีนะครับ 19% บอกไม่มีนะครับคนโหวตเข้ามา 11,000 กว่าโหวตนะฮะ 11,000 กว่าโหวตนะครับขอบคุณสำหรับทุกการโหวตขอบคุณทุกการโดเนทเข้ามานะฮะผมอ่านครบหรือเปล่าโดเนทเดี๋ยวจะโทษกันนี่มีคุณคิโยชิพวกส้มเน่ามันแพ้ละพานครับกกต.นับใหม่ทั่วประเทศเพื่อตอกย้ำความพ่ายแพ้พวกส้มเน่าเลยครับอุ้ยแล้วก็เป็นรูปหัวใจสลายไม่แน่ใจว่า
เขาหมายความว่าอะไร แพ้คือแพ้ครับ อย่าแพ้ละพานช่วยเคารพสิทธิ์ของคนที่ขายเสียงด้วยครับ เอ้ย ผมเลยไม่แน่ใจว่า พี่คิโยชินี่คือเชียร์ส้มหรือไม่เชียร์ ดูไม่ออกว่ะ แต่ถ้าเกิดมันมี แต่เขาโดนเนี่ยมา2 ครั้งอ่ะขอบคุณมากนะครับ ถ้ามันมีซื้อเสียงจริงๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศเนี่ยการซื้อเสียงก็ต้องเริ่มใหม่อีกรอบนึงอะสิ ก็ใช่สิ โอ้ แล้วกี่ตังค์กันน่ะ มันไม่มีหรอกการซื้อเสียงผมไม่เชื่อหรอก เหรอ ผมไม่เชื่อหรอก ไม่มีซื้อเสียงใช่ไหม ครับ โอ้ ไม่เชื่อหรอก ครับพยานหลักฐานว่ายังไง นั่นไงอาจารย์ตอบเป็นกลางๆ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามเดี๋ยวเราจบท้ายไปด้วย Vox Pop นะฮะที่ไปถามประชาชนแถวนี้ว่าเขาอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่ทำอะไร วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของรัฐสภา ครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้คือถงไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าพูดตามตรงก็หลังจากการเลือกตั้งผมก็แอบรู้สึกผิดหวังก็ตกใจครับ แต่ก็ในความเป็นประชาธิปไตยเราก็ต้องยอมรับมันนะครับ เพราะว่าแบบเหมือนแบบประชาชนได้แบบเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดตรงๆก็ไม่คิดว่าจะได้คะแนนเสียงขนาดนี้ครับแต่ก็หลักๆแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าแบบบางครั้งเราอาจจะอยู่ในแบบ echo chamber ของตัวเองอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะแบบก็คิดว่าฝั่งนู้นอาจจะได้มากกว่า แต่แบบความเป็นจริงมันออกมาเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับครับก็รู้สึกดีใจด้วยกับคนที่เขาได้คะแนนนะคะชนะการเลือกตั้งก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เพราะว่าผลเลือกตั้งมันมีแบบบัตรเขย่งเยอะแล้วก็มันไม่ได้สอดคล้องกับแบบสสที่เป็นบัญชีรายชื่อกับพรรคอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้แบบสอดคล้องกันก็เลยรู้สึกว่าการนับคะแนนของกกต.อาจจะไม่โปร่งใสหรือเปล่าเอาจริงๆถ้าสมมติเป็นรัฐบาลชุดถัดไปที่เราเลือกตั้งมาด้วยเสียงของเราเองอะค่ะก็อยากจะให้เขาทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ตรงตามนโยบายที่เขาวางไว้เพราะว่าเราก็หวังว่านโยบายที่เขาตั้งไว้เนี่ยจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยพัฒนาให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะอย่างค่าแรงยกค่าแรง ขอค่าแรงแบบขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีอะค่ะ